นโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากกล้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมวันนี้ประเด็นที่จะถกกันครับตามคำเรียกร้องของแฟนๆรายการถกไม่เถียงที่สัปดาห์ที่แล้วได้ฟังภาคที่1ไปแล้วบอกว่าอยากจะฟังภาคที่2ครับคุณผู้ชมครับกับปรมาจารย์2ท่านด้วยกันนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับประเด็นวันนี้เราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ตำนานของกัมพูชาตำนานกษัตริย์ของกัมพูชาก็เป็นที่กล่าวขานมันอย่างยาวนานคุณผู้ชมครับและคนไทยก็ให้ความสนใจในประเด็นนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตำนานกษัตริย์ของกัมพูชาของเขมรอยากจะให้ทุกท่านตั้งใจฟังทั้งสองท่านเล่านะครับอดีตที่รุ่งเรืองของเขมรจนนำมาสู่ยุคปัจจุบันภายใต้การครอบงำของฮุนเซนบทบาทสถานะของกษัตริย์ของกัมพูชาในยุคปัจจุบันถูกบดบังด้วยเงาของใครหรือไม่วันนี้อยากให้ทุกท่านติดตามนิสิตนักศึกษาทุกท่านทุกเพศทุกวัยติดตามกันเลยนะครับอยากให้เปิดทีวีทิ้งเอาไว้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเปิดเอาไว้ฟังเพลินๆแต่ในวันนี้ผมบอกจะมีความพิเศษในเรื่องของภาพต่างๆที่เราจะมานำเสนอนะครับอยากให้ติดตามทุกวินาทีของรายการถกไม่เถียงนะครับขอต้อนรับท่านแรกก่อนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมแนะนำท่านเป็นคนที่2แต่วันนี้ผมจะขอเริ่มต้นในการแนะนำท่านเป็นคนแรกเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณทินครับอันนี้ต้องบอกนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์นี่คือแม้แต่อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่นั่งข้างๆผมนี่คือยกมือสู่6ท่านเลยนะฮะสุดยอดนักประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนี่คือตอนที่2ภาคที่2ของเรานะครับครับผมเข้าใจว่าอาจารย์ดุลยภาคบอกว่าโอ้โหคุณนิมเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมตื่นเต้นอีกครั้งที่ผมจะต้องเตรียมข้อมูลมาเสริมแต่จริงๆทั้งสองท่านก็มีมุมมองที่น่าสนใจและเป็นการเล่าที่ผสมผสานกันได้กลมกลืนเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับเอาละก่อนที่เราจะเริ่มต้นคุณผู้ชมครับผมอยากจะย้อนกลับไปประวัติศาสตร์สั้นๆนะครับที่เราพูดคุยกับปรมาจารย์ทั้งสองท่านเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือภาคที่1นะครับเผื่อบางท่านนั้นอาจจะยังไม่ได้รับชมแต่สามารถที่จะไปชมย้อนหลังได้แต่ผมจะเล่าคร่าวๆแบบนี้นะครับก่อนที่จะเจาะลึกถึงอำนาจของฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังกษัตริย์เขมรในปัจจุบันเราย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงปฐมบทของความยิ่งใหญ่และความขัดแย้งของกัมพูชากันก่อนอันนี้ย้อนกลับไปนะครับสิ่งที่เล่ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสรุปให้ฟังแบบง่ายๆย้อนกลับไปในปีคศ68กัมพูชาถือกำเนิดในยุคฟูนันก่อนจะพัฒนาสู่ยุคเจนละและยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิขอมซึ่งจักรวรรดิรุ่งเรืองยาวนานกว่า630ปีความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรนี้สะท้อนผ่านการสร้างปราสาทนครวัดและนครธมครับที่มีการใช้แรงงานและทรัพยากรมหาศาลนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกไปแล้วนะว่าก้อนหินแต่ละก้อนนี่หนัก1 ตันนะฮะแต่ความรุ่งเรืองนี้เองก็นำไปสู่ความเชื่อที่ว่าไทยขโมยความเจริญไปนี่เป็นความเชื่อแต่ท้ายที่สุดแล้วครับความยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับความอ่อนแอจักรวรรดิขอมล่มสลายเพราะมุ่งเน้นแต่การสร้างปราสาทหินจนละเลยการสร้างเศรษฐกิจครับกัมพูชาก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามในยาวนานกว่า432ปีจนกระทั่งพวกเขาต้องขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสและท้ายที่สุดก็กลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสไปนะครับและเมื่อสงครามเวียดนามเริ่มต้นขึ้นครับกัมพูชาก็ต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จนเกิดการรัฐประหารตามมาด้วยยุคที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นก็คือยุคเขมรแดงที่นำโดยพลพตครับซึ่งได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชาไปราวๆ3 ล้านคนฮะและท่ามกลางความโกลาหลนี่เองมีชายที่ชื่อว่าฮุนเซนก็ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญจนในที่สุดเขาก็สามารถรวบอำนาจและเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยาวนานถึง38 ปีและในยุคปัจจุบันก็ส่งมอบอำนาจนี้ต่อให้กับฮุนมาเนตลูกชาย
หัวแก้วหัวแหวนของเขาและนั่นก็คือที่มาที่ทำให้ตำนานกษัตริย์เขมรอยู่ในเงื้อมมือของเขาและเป็นปฐมบทที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ฮะผมสรุปได้โอเคไหมฮะดีมากต้องขอบคุณทีมงาน จบรายการได้เลยอาจารย์ยันอันนั้นมันภาคที่หนึ่งแค่เล่าความเป็นมาของภาคที่หนึ่งแล้วมาต่อกันคราวนี้เราจะเริ่มต้นจากพระเจ้าชัยวรมันก่อนเดี๋ยวจะไล่กันทีละสเต็ปมานะจนมาถึงยุคของกษัตริย์ปัจจุบันนะฮะตำนานและศิลาจารึกโบราณซึ่งมีภาพนะครับคุณผู้ชมในบันทึกโบราณก็เล่าถึงคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่ว่าผู้ใดทรยศต่อราชวงศ์สุริยวรมันจะต้องพบกับความพินาศถูกต่างชาติเข้ายึดครองตำนานนี้คุณผู้ชมครับมีที่มาที่ไปอย่างไรอันนี้ผมขอเริ่มต้นที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ก่อนนะอาจารย์ครับพอจะให้ความรู้เราตรงนี้หน่อยได้ไหมครับคืออย่างที่คุณทินเรียบเรียงนะฮะก็คือเจนละมาทีหลังฟูนันแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเขามาใหญ่เป็นที่สองเมื่อเขาแข็งแกร่งนะครับคืออาณาจักรที่ใหญ่เนี่ยหมายความว่าต้องยึดคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆนะขยายพื้นที่แต่ว่าอำนาจทหารเนี่ยจะสำคัญนะครับพอฟูนันเนี่ยก่อร่างขึ้นมาก็หมายความว่าที่เขานับจากปีคศ68แสดงว่าเขามีกองกำลังที่ใหญ่ละพร้อมที่จะขยายแล้วก็ทอดเวลาซึ่งไม่ใช่อยู่ปึ๊ดๆเหมือนรถถังที่เราเห็นทุกวันนี้นะฮะมันทอดเวลาที่ยาวนานมากจนกระทั่งก็ลองเราดูไทม์ไลน์นะฮะ68จนถึงเขาสามารถที่จะมาครอบครองพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยรวมเจนละอยู่ด้วยแต่เจนละเนี่ยยังไม่ปรากฏให้เราเห็นเพราะเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้ฟูนันนะฮะพอนานเข้าทีนี้เจนละจะอยู่ถัดสูงขึ้นมาถ้านึกไม่ออกนะฮะนึกในยุคปลายเขาถึงแยกเป็นเจนละบกกับเจนละน้ำสาเหตุที่แยกเป็นเจนละบกเจนละน้ำก็เพราะแตกกันนะฮะแตกกันแต่การเกิดขึ้นของเจนละเนี่ยมันก็คือไทม์ไลน์ก็คือปีคศ550นี่เขาเริ่มแกร่งหมายความว่าเจนละเนี่ยอยู่ภายใต้ฟูนันมาเป็นระยะเวลาถึงเกือบ500 ปีฮะเห็นไหมฮะเขาถึงสามารถที่จะฟื้นตัวเองขึ้นมาได้เจนละนี่แหละคือต้นตระกูลของวรมันโอเคนะฮะเป็นต้นตระกูลของวรมันก็คือทอดเวลามาเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งมาถึงปี802กษัตริย์องค์สุดท้ายของเจนละซึ่งก็คือชัยวรมันที่สองสามารถรวบรวมอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้นนะฮะก็คือกำราบฟูนันแบบเบ็ดเสร็จเลยก็เหลือแต่เจนละทีนี้พอรวมทั้งสองอาณาจักรเข้ากันนั่นแหละคือยุคที่เขาเริ่มเรียกว่าจักรวรรดิขอมนะครับก็คือ802นะครับก็นั่นแหละฮะเขาก็เลยไล่เรียงจากชัยวรมันที่สองนะฮะเรียงมาเลยนะทีนี้ก็เริ่มเป็นจักรวรรดิขอมถ้าเราทอดเวลานะฮะจักรวรรดิขอมเนี่ยมีกษัตริย์ถึง39พระองค์39เลยครับใน630ปีนะฮะ39พระองค์ใน630ปีแต่ทั้ง39พระองค์เนี่ยไม่ใช่วรมันทั้งหมดมันมีที่อยู่ในจักรวรรดิขอมเนี่ยที่แยกตัวออกมาก็คือจักรบฏที่ยึดวรมันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูแนะนำให้ลูกศิษย์ไปดูแล้วนะลองไปดูลายพระนามของกษัตริย์ในกัมพูชานะครับคือจนณถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นเลยแหละว่ามีทั้งหมด122พระองค์ถ้าเรานับตั้งแต่ฟูนันนะองค์ปัจจุบันนี้คืออันดับที่122อันนี้ไม่นับกษัตริย์มีกษัตริย์อีก4พระองค์หนึ่งในนั้นก็คือพระมารดาของเจ้านโรดมศรีหนุนะฮะก็เป็นกษัตริย์อยู่ในนั้นแต่ว่าจะอยู่ในคนละยุคคนละสมัยนะครับก็ถ้าเราลองดูนะฮะ802จนมาถึงหลักศิลาจารึกที่คุณทิมพูดถึงนะคะหลักศิลานี้เนี่ยทำโดยสุริยวรมันที่หนึ่งสุริยวรมันก็ถ้าคศก็คือ1050
นั่นหมายความว่ารุ่นที่เราเรียกว่านโรดมทุกวันนี้เนี่ยยังอยู่ห่างไกลมากยังไม่ได้เริ่มยังไม่เห็นยังเป็นฝุ่นละอองในอากาศอยู่พูดถึงยุคนโรดมนี่คือมีคนไทยหลายคนเข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับพระเจ้าแตงหวานใช่ไหมฮะเกี่ยวอันนั้นเดี๋ยวเราจะมาถึงตรงนั้นใช่ครับก็คือคำสาปนี้เนี่ยคือจริงๆศิลาจารึกเนี่ยเขาบันทึกไว้นะฮะก็คือว่าเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ใครมาชิงอำนาจนะฮะมันก็เลยเป็นตำนานว่าอันนี้แหละคือคำสาปในภายหลังแต่หลักศิลาจารึกเนี่ยมันคือวิธีการบันทึกประวัติศาสตร์นะครับเหมือนพระเจ้าอโศกมหาราชเวลาพระองค์ไปนั่นไปนี่ก็จะบันทึกประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ไว้แต่มันมากลายเป็นคำสาปทีหลังไม่ได้เกี่ยวคำสาปนะตอนนั้นไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวตอนนั้นยังไม่มีใครท้าทายนะครับก็ลองนึกนะฮะ802จนถึง1050เนี่ยมันกี่ปีละใช่ไหมฮะ1050แล้วก็คือมันเริ่มเป็นปึกเป็นแผ่นแต่ยังไม่ได้สร้างปราสาทนะฮะยังไม่ได้สร้างปราสาทเพราะนั้นถ้าเราทอดเวลามาเนี่ยมาเริ่มสร้างปราสาทก็คือว่าเขาเริ่มสั่งสมความยิ่งใหญ่นะครับมีกวาดต้อนคนมีแรงงานมีทาสมีอะไรเข้าไปเยอะแยะมากมายแล้วก็เลยคิดได้ว่าเมื่อเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเราต้องสร้างอะไรเป็นสัญลักษณ์สักอย่างนึงก็เลยเป็นที่มาของสุริยะวรมันที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ที่หนึ่งแล้วตอนนี้มันที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่สุริยะวรมันที่สองก็เลยบอกว่าคืออันนี้เขาไม่ได้ติดกันนะฮะสุริยะที่สองเนี่ยคือถ้าเทียบเป็นกษัตริย์ในจักรวรรดิก็คือเป็นลำดับที่19นะฮะลำดับที่19ก็เลยบอกว่าเรายิ่งใหญ่ละก็เลยเริ่มสร้างอังกอร์วัดนั่นคือที่มาใช่สร้างอังกอร์วัดแล้วทีนี้สุริยะที่สองเนี่ยครองราชย์อยู่ในตำนานในประวัตินะก็คือประมาณ37 ปีแต่สร้างไม่เสร็จนะฮะสร้างไม่เสร็จลูกของพระองค์ก็สร้างต่อรวมแล้วก็คือกว่าจะเสร็จก็ประมาณ70 ปีครับแล้วพอสร้างเสร็จเราก็จะเห็นสงครามเข้ามาละลอกแรกจามกองทัพเรือของจามเนี่ยบุกทะลวงเข้ามาในแม่น้ำโขงทะลุทะลวงมาจนถึงตนเลซับคือพื้นที่อังกอร์เนี่ยเขาจะอยู่ด้านทิศเหนือของตนเลนะฮะก็เรือเนี่ยมาถึงไอ้ปากแม่น้ำบาสักนะฮะก็สามารถแม่น้ำตนเลสาบเนี่ยก็สามารถที่จะไปถึงตนเลซับได้นะนี่คือเรือของจามเนี่ยก็คือคนที่เป็นชาวเกาะซึ่งเดินเรือเก่งมากแล้วส่วนใหญ่ก็คือถ้าใครดูประวัติศาสตร์ก็คืออาณาจักรจามปาเนี่ยก็คือตั้งแต่ดานังลงมาจนถึงสุดด้ามของแผนที่เวียดนามปัจจุบันนี้นั่นแหละคือจามเขาจะตะเข็บตามทะเลเลยนะฮะพอเขาได้พื้นที่ทะเลแล้วเขาต้องขยายลึกเข้ามาเพราะนั้นการขยายก็เลยต้องใช้เรือก็เพื่อที่จะมายึดเอาอังกอร์เมืองพระนครเกิดสงครามอยู่5 ปีเห็นไหมทำไมเกิดสงครามล่ะเพราะว่าจามนี้เห็นแล้วว่าการสร้างนครวัดเสร็จเนี่ยมันเริ่มอ่อนแอลงพอนครมันเสร็จเริ่มอ่อนแอใช่จามมีอิทธิพลอยู่เหนือคแมร์เอ็มไพร์อยู่ถึงเกือบ5 ปีเต็มจนเกิดกษัตริย์รวบรวมพลกลับมาอีกครั้งก็เลยเป็นชัยวรมันที่7โอเคงั้นเราหยุดที่อาจารย์สมฤทธิ์ตรงชัยวรมันที่7ก่อนนะฮะอาจารย์วิรภาสเราฟังกันเพลินเลยนะครับเพลินนะครับแต่แน่นอนคำสาปที่ผมโปรยด้วยประเด็นที่ว่าคำสาปมีจริงหรือไม่ยังไงอาจารย์สมฤทธิ์บอกจริงๆณตอนนั้นมันไม่ใช่คำสาปมันเป็นศิลาจารึกก็แค่บอกว่าถ้าใครมายึดอำนาจวรมันก็สาปแช่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในมุมของอาจารย์วิรภาสมันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนกับประเด็นเรื่องของคำสาปตรงนี้ผมว่าก็ตามจารึกของสุริยะวรมันที่1นะครับแล้วก็ล่วงเลยมาตามที่พี่ทรงฤทธิ์เล่ามาจนถึงชัยวรมันที่9เนี่ยได้ปรากฏสามัญชนซึ่งเป็นตัวแทนสังคมทาสชื่อนายแตงหวานใช่ไหมครับทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มวรมันได้ใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าสถาปนาอำนาจขึ้นปกครอง
กัมพูชาประเทศในช่วงเวลาหนึ่งนะครับซึ่งมันตีความได้อย่างนี้ว่านี่คือสัญญาของการปฏิวัติทางชนชั้น เพราะว่าคแมร์เอ็มพายเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น แต่ว่าสามัญชนซึ่งเป็นตัวแทนสังคมทาสเนี่ยสามารถล้มชนชั้นสูงเทวาธิปัตย์ที่เป็นเผด็จการรวบอำนาจนะครับแล้วก็เปลี่ยนขั้วอำนาจขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีคำสาปใช่ไหมครับที่มีการตีความกันไปหรือเนื้อความในจารึกอะไรที่พี่ทรงฤทธิ์อธิบายได้ดีนะครับว่าใครก็ตามที่ล้มวรมันเนี่ยจะไม่มีความเจริญจะถูกปกครองโดยต่างชาตินะครับจะมีแต่การเข็นฆ่าต่างๆก็เลยมีการตีความกันว่านับตั้งแต่การเถลิงอำนาจของพระเจ้าแตงหวานเนี่ยเรื่อยมาสังคมกัมพูชาเป็นสังคมที่ต้องคำสาปเพราะว่าประวัติศาสตร์กัมพูชาหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยการสัพยุทธ์เข็นฆ่ากันการล้างบางในหมู่ราชวงศ์แล้วเข้าสู่ยุคมืดระยะยาวเลยไม่มีความเจริญนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าnarrative เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าแตงหวานเนี่ยเนื้อความมันคือประมาณนี้แหละที่ผมว่ามันมีความน่าสนใจนะครับมีความเป็นไปได้หรือเป็นความบังเอิญหรือไม่แน่ใจก็มันทำให้ยุคของกัมพูชาณวันนี้มันเกิดจากอดีตที่เคยแข็งแกร่งแล้วก็ค่อยๆอ่อนแอลงใช่ครับต้องคำสาปอย่างนี้หรือเปล่าครับคือมันก็เป็นอย่างนั้นตามที่คุณทินว่านะครับต้องอย่าลืมว่าคแมร์เอ็มพายเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่มากในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยพอมันล่มสลายลงมาสังคมกัมพูชายุคหลังพระนครคือหลังคแมร์เอ็มพายก็ก้าวเข้าสู่ยุคมืดใช่ไหมครับก็เป็นช่วงที่กัมพูชาเนี่ยอารยธรรมความเจริญต่างๆเนี่ยไปสู้ยุคของพระนครไม่ได้แต่ตัวคำสาปตัวนี้มันก็มีความสัมพันธ์กับตำนานอื่นๆหรือการตีความทางประวัติศาสตร์อื่นๆที่บ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่ากัมพูชาไม่เจริญกัมพูชาแตกความสามัคคีนะครับอย่างเช่นตำนานเรื่องพระโคพระแก้วนะครับที่มีการตีความกันสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ยุคพระเจ้ากรุงละแวกที่โดนทัพกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเข้ามาบุกโจมตีแล้วก็ลักพระโคไปใช่ไหมครับซึ่งพระโคก็บรรจุศิลปะวิทยาการแล้วทำให้กัมพูชาเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยการจะตีความทางประวัติศาสตร์หรือจะเป็นตำนานพล็อตไหนคำสาปชัยวรมันพระโคพระแก้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันตีความประวัติศาสตร์ช่วงยาวว่ามันมี breaking point สำคัญคือยุคของอังกอร์เอ็มพายแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยกัมพูชาไร้ความเจริญนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นการวาดภาพสยามว่าเป็นศัตรูหรือผู้ร้ายตัวฉกาจที่เข้ามาฉกคลังอารยธรรมหรือความเจริญของทางกัมพูชาสยามจึงเป็นตัวละครหนึ่งที่เข้ามาโลดแล่นอยู่ในประวัติศาสตร์ช่วงยาวของกัมพูชาด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปมิติอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติของพระนเรศวรนะครับตีละแวกนะฮะแล้วก็ยังมีกรณีพระเจ้าแตงหวานด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาสู่ยุคปัจจุบันคือยุคของฮุนเซนนะฮะกษัตริย์ที่อยู่ในยุคนี้นะครับหลายคนตั้งคำถามว่าตกลงกษัตริย์พระองค์ท่านอยู่ภายใต้ร่มเงาของใครหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูคำสาปที่จารึกนะของพระเจ้าวรมันพระเจ้าชัยวรมันที่1มี7ข้อใช่ไหมเราทำอินโฟกราฟิกใช่ไหมทีมงานไม่ได้ทำนะโอเคเดี๋ยวเราเล่าก่อนนะครับผู้ข้อที่1นะฮะผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงนี่นะฮะข้อที่2ครับผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานเขาจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นข้อที่3นะครับเขาจะมีส่วนร่วมในการฆ่าพี่น้องข้อที่4ฮะเขาจะต้องตกเป็นทาสของชาติอื่นตลอดไปข้อที่5เขาจะเผชิญกับภัยพิบัติและความโกลาหลข้อที่6เขาจะไม่สามารถเอาชนะลูกหลานของเขาได้และข้อที่7นะฮะเขาจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ติดอยู่ในกำแพงอังกอร์สมองไม่พร้อมพัฒนาตามโลกาภิวัตน์นี่คำนี้สุดยอด globalization เกิดมาหลายพันปีนะนี่คืออยู่ในศิลาจารึกซึ่งจารึกว่าตั้งนานแล้วแต่เขาสามารถ1050คศแสดงว่าโลกาภิวัตน์มีมานานแล้วใช่ไหมฮะ globalization นั่นในยุคนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับเดี๋ยวผมขอไปที่พระนเรศวรตีละแวกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจกับทั้งสองท่านสักครู่เดียวครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะอาจารย์ทรงฤทธิ์กับอาจารย์ดุลยภาคนะครับคุณผู้ชมครับเอาละเล่ามาถึงตรงนี้นะครับอาจารย์ดุลยภาคได้พูดถึงพระเจ้าแตงหวาน ครับ อยากจะให้อาจารย์เล่าปฏิปต่อเรื่องราวกันต่อเนื่องได้ไหมฮะก่อนที่เราจะไปพระนเรศวร คือเดี๋ยวพี่ทรงฤทธิ์น่าจะเสริมได้ดี แต่ว่าผมอยากจะให้ภาพประวัติศาสตร์เปรียบเทียบภาพกว้างอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เชิญครับ ว่าจุดตั้งต้นที่เรากำลังสนทนาอยู่เนี่ยมันก็คือยุคของอาณาจักรพระนครใช่ไหมครับซึ่งเป็นจักรวรรดิโบราณที่เจริญรุ่งเรืองมาก แต่ว่าพอมันแตกสลายมันล่มสลายลงก็จะพบว่าศูนย์อำนาจของกัมพูชาก็จะมีหลายศูนย์ขยับที่ขยับทางกัน ครับ นะครับมีเซ็นเตอร์หรือศูนย์อำนาจสำคัญอย่างเช่นกรุงละแวก กรุงอุดงศรีสุนทรพนมเปญอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะเห็นว่ากัมพูชาหลังพระนครแตกเนี่ยประวัติศาสตร์จะมีการเคลื่อนย้ายศูนย์อำนาจหรือมีศูนย์อำนาจเนี่ยหลากหลาย ครับ พอสมควร ครับ แต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่คาบเกี่ยวกับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1นะครับโดยเฉพาะสมัยพระมหาจักรพรรดิแล้วไล่มาพระมหาธรรมราชากับพระนเรศวรเป็นช่วงที่กัมพูชามีศูนย์อำนาจหนึ่งที่เข้มแข็งมาก มีอายุขัยเฉลี่ยประมาณ40 ปี นั่นคือกรุงละแวก แล้วก็มีพระเจ้ากรุงละแวกเนี่ยขึ้นปกครองนะครับในช่วงนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับอยุธยามันดูรุ่มดอนๆถึงแม้ว่าละแวกจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับศรียโสธราปุระนะในยุคพระนคร แต่ก็พบว่าเป็นศูนย์อำนาจที่สามารถจัดกำลังมาเข้าตีขอบขันธสีมาของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้ เช่นมีทัพละแวกเนี่ยเข้ามาเทครัวที่ปราจีนบุรีอยู่เป็นระยะใช่ไหมครับแล้วตอนที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเสียแก่พม่าในครั้งที่1เนี่ยก็พบว่ากษัตริย์พญาละแวกเนี่ยยาตาทัพจากปราจีนบุรีเนี่ยเลยเถิดมาถึงกำแพงเมืองอยุธยาด้วยซ้ำไป แต่ก็ต้องค้นพบกับความล้มเหลวเนื่องจากอยุธยาเสียแก่พม่าทำให้ทัพละแวกเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปนะครับก็ไม่ต่างจากทัพพระนเรศวรเนี่ยยาตาทัพเข้ามาหงสาวดีแต่หงสาวดีเนี่ยสูญสลายถูกเผาไหม้ไปแล้วด้วยกองทัพยักษ์ไข่กับพระเจ้าตองอูเกตุมพอดีนะครับมันก็มีความคล้ายๆกันอยู่ตรงนี้นะแต่เอาเป็นว่าผมก็ขยับต่อแล้วกันว่าระแวกเนี่ยก็ถือว่าท้าทายอำนาจของอยุธยาในพงศาวดารของเขมรบอกว่าระแวกเป็นเมืองใหญ่ล้อมรอบด้วยป่าไผ่นะครับแม้แต่ว่าม้าที่มีกำลังวังชามากเนี่ยไม่มีทางที่จะวิ่งรอบกรุงละแวกได้เพราะมันใหญ่โตโอฬารมากนะครับแต่แล้วเนี่ยก็จนกระทั่งพระนเรศวรเนี่ยท่านรับศึก2 ทางท่านรับศึกทางพม่าแล้วทัพละแวกก็เข้ามาจู่โจมเทครัวแต่พอมีจังหวะเหมาะสมท่านก็ตัดสินใจโจมตีกรุงละแวกนะครับจนกระทั่งโจมตีสำเร็จนะครับนำมาสู่การลิงก์เชื่อมโยงกับตำนานพระโคพระแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็จะปิดในช่วงประวัติศาสตร์ช่วงเนี้ยว่าละแวกถือเป็นราชธานีเป็นศูนย์อำนาจที่สามารถเข้ามาท้าทายอยุธยาได้เหมือนกันจนกระทั่งถูกกดปราบกำราบไปนะครับในสมัยพระนเรศวรช่วงนี้ประวัติศาสตร์เปรียบเทียบเนี่ยผมว่าน่าสนใจ เพราะว่ากัมพูชายุคหลังพระนครเนี่ยมีการปรากฏตัวของศูนย์อำนาจหลายศูนย์นะครับส่วนของพม่าเองเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ผู้การล่มสลายก็มีการโยกย้ายราชธานีหรือศูนย์อำนาจหลายศูนย์เหมือนกันจากผู้การลงมาที่ตองอูจากตองอูลงมาหงสาวดีเทิร์นแบ็กขึ้นไปที่อังวะใช่ไหมครับพออังวะถูกมอญตีแตกเนี่ยนะครับก็พระเจ้าอลองพญาซึ่งคุณทินเคยรับบทนะครับในภาพยนตร์ชื่อดังเนี่ยผมติดตามอยู่ศรีอโยธยาพระเจ้าอลองพญาเนี่ยในพานป่าแห่งบ้านมุกโชโบหรือชเวโบก็สถาปนากรุงชเวโบริมฝั่งแม่น้ำมูเนี่ยขึ้นเป็นเมืองหลวงราชธานีคือรัตนสิงห์นะครับพอต่อมาในราชวงศ์อลองพญาหรือคองบองมันก็มีปรับเปลี่ยนศูนย์อำนาจจากชเวโบมาอังวะอมราปุระมันดาเลจนพม่าเสียเมืองแล้วก็อังกฤษมาสถาปนาย่างกุ้งนะครับดังนั้นกัมพูชามีประวัติศาสตร์การย้ายศูนย์อำนาจค่อนข้างบ่อยนะครับพม่าเองก็มีประวัติศาสตร์การโยกย้ายศูนย์อำนาจค่อนข้างบ่อยแต่สำหรับสยามประเทศเนี่ย417 ปีศูนย์กลางความเจริญอำนาจทางทหารอารยธรรมเศรษฐกิจทุกอย่างอยู่ที่อยุธยาเพียงอย่างเดียวนะครับนี่คือความแตกต่างแต่ว่าพออยุธยาล่มเนี่ยถึงจะเคลื่อนย้ายมาธนบุรีกรุงเทพ417 ปีเนี่ยนะครับทำไมน่าคิดว่าประเทศไทยเราในช่วงโบราณกาลตอนนู้นเนี่ยถึงมีแค่ศูนย์อำนาจเดียวอยู่ที่อยุธยาและสามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานขนาดที่ทางฝากพม่ากับเปลี่ยนไปเรื่อยกัมพูชาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่า
ข้อเสน่ห์ของประวัติศาสตร์อยุธยาก็คือว่ามีบางช่วงที่เป็น2ราชธานีหรือ2เมืองหลวงใช่ไหมครับเช่นที่อยุธยากับพระพิษณุโลกนะครับหรือในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็มีที่อยุธยากับละโวหรือลพบุรีเป็น2ศูนย์อำนาจนะครับอันนี้คือพัฒนาการประวัติศาสตร์เปรียบเทียบที่ผมว่าเราน่าจะชวนทางรายการมาถกเถียงกันนิดหน่อยนะครับ น่าสนใจนะฮะ อาจารย์ทรงฤทธิ์จะเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ไหมฮะเราก็จะได้ต่อเนื่องกันนะฮะเราจะค่อยๆขยับมาจนถึงยุคปัจจุบันนะฮะคุณผู้ชมครับ ให้เห็นไทม์ไลน์ของกัมพูชานะฮะก็ตั้งแต่ตั้งศิลาจารึกขึ้นมา ก็คือคำสาปแช่งที่คุณทินอ่านไปนั่นแหละผมเพิ่งรู้ว่า globalization เกิดขึ้นตอนนั้น อันนี้ทีมงานไปหาข้อมูลมาแล้วพยายามที่จะไปเฟ้นหาทุกอย่างมาเพื่อ แสดงว่าอเมริกาเนี่ยมาใช้ทีหลังนานเลยนะนะฮะเอาอย่างนี้นะครับคือความอ่อนแอเนี่ยก็เหมือนอยุธยาที่อาจารย์ดุลยภาพพูดถึงนั่นแหละคือพอแกร่งปุ๊บเนี่ยก็จะต้องถูกบ่อนทำลายเสมอนะครับเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยก็คือถ้าเห็นอาณาจักรไหนแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยวิธีมองก็จะมีอย่างเดียวคือต้องเป็นภัยต่อพวกเขาในวันข้างหน้าเพราะนั้นก็ต้องดัดแข้งดัดขาคือกำจัดนะครับแต่การกำจัดเนี่ยเห็นไหมมาอยุธยาครั้งแรกไม่ได้เผานะกวาดต้อนไปเอาความเจริญรุ่งเรืองไปเดี๋ยวถึงเวอร์ชั่นพม่าแล้วค่อยว่ากัน แต่เอาคแมร์ก่อนนะฮะผมทอดเวลาให้ดูอย่างนี้นะครับก็คือตั้งแต่ตั้งคำสาปที่เราเรียกกัน1050เนี่ยนะฮะทอดเวลามาจนกระทั่งสร้างนครวัดเสร็จนะครับสร้างนครวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยที่ผมบอกว่ามันคือความอ่อนแอลงจนจามเนี่ยบุกทะลุทะลวงเข้ามานะฮะถ้าเป็นปีคศก็คือ1177นะฮะถึง1181นี่คือสงครามทางน้ำถ้าใครไปดูนครวัดก็จะมีผนังของนครวัดอยู่ด้านหนึ่งที่สาธยายถึงการยุทธทางน้ำนะฮะอันนี้สู้กันถึง5ปีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าจามชนะใช้เวลา5ปีจึงกู้คืนมาได้แล้วคนที่กู้คืนมาได้นั่นแหละก็คือชัยวรมันที่7นะครับชัยวรมันที่7เขาก็เลยนับไทม์ไลน์อย่างนี้นะครับก็คือว่าพิชิตจามได้แล้วเนี่ยก็คือ1181ครับแล้วพระองค์นี่คือกษัตริย์ถ้าในจักรวรรดิขอมคือลำดับที่23นะครับใช่ลำดับที่23ถ้าเรียงลงมาตั้งแต่802เนี่ยนะฮะลำดับที่23ครับทอดลงมาจนถึงลำดับสุดท้ายในวรมันคือลำดับที่29ครับวรมันอันดับสุดท้ายก็คือชัยวรมันที่9นะฮะลองดูนะฮะ1181จนถึง1336ถึง1336ฮะโอเคแต่ทีนี้ในห่วง7ปี70ปีในห่วงหลังจากชัย7เนี่ยนะฮะชนะความคิดยังซ้ำรอยฉันจะสร้างให้ใหญ่กว่านครวัดก็คือสร้างนครธมโอเคที่เป็นหินเหมือนกันเนี่ยฮะแต่อาณาบริเวณมันกว้างกว่านะฮะก็คือถ้าเป็นนครวัดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3ตารางกิโลเมตรในพื้นที่นะฮะแต่ถ้าเป็นนครธมเนี่ย30ตารางกิโลเมตรแต่ไม่ใช่หมายความว่ามันไม่ใช่ก้อนหินเอามาต่อกันยาวๆใหญ่ๆนะฮะมันจะแยกเป็นโซนถ้าท่านไหนเคยไปเที่ยวปราสาทบายงบายนเนี่ยเดินเที่ยวไม่ได้นะต้องนั่งรถไปหยุดตรงนั้นอยู่นั่นมันใหญ่มากก็นั่นแหละแต่มันก็ใช้ก้อนหินเยอะเหมือนกันแล้วพอสร้างเสร็จใช้เวลาประมาณเดียวกันนะ70ปีอังคารธมเนี่ยก็70ปีโดยประมาณและสิ่งที่ท้าทายอันดับต่อมาไม่ใช่จามนะเดี๋ยวสิ่งที่ท้าทายอันดับต่อมาไม่ใช่จามผมขออนุญาตพักสักครู่คุณผู้ชมครับ สิ่งนั้นคืออะไรถ้าไม่ใช่จามพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวฮะเดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screen
สายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech ไตรสกรีนสายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech ไตรสกรีนสายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech ไตรสกรีนรองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้ามี 2 รุ่นให้เลือก14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri-Screen where thinking meets technologyกลับมากันต่อนะครับถกไปเถียงคุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์ดุลยภาคนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะพูดคุยกันต่อเลยครับจะไม่เสียเวลาคุณผู้ชมหลายท่านรอแล้วก็คาดเดาด้วยนะสิ่งที่ท้าทายที่ไม่ใช่จามสิ่งที่ท้าทายลำดับต่อไปคืออะไรหลายคนก็พยายามคาดเดาว่าคืออะไรนะฮะตกลงคืออะไรไม่รู้บางท่านมันมีหลากหลายผมไม่กล้าอ่านเดี๋ยวกลัวกลายเป็นเข้าใจผิดกัน สุโขทัย นั่น นะครับ สิ่งที่ท้าทายต่อมา คือ จาก สุโข จาม ทัย คือสุโขทัยโอเคต่อแล้วอาจารย์ นั่ ฟั น ง แหละก็ถึงมีสุโขทัยก็เริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นนะจริงๆสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองบริวารอันหนึ่งของละโวในอดีต ครับ เพราะว่าละโวเนี่ยก็คือศูนย์กลางเมืองบริวารของพระนครอังกอร์นั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางในแถบด้านทุกวันนี้ก็อยู่ในแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็นั่นแหละฮะก็เกิดสามกษัตริย์ประสานงานกันก็จนชนะแล้วก็แยกตัวออกเป็นสุโขทัยนะครับนี่คือการสิ้นสุดยังไม่สิ้นสุดดีนักนะครับสุโขทัยเนี่ยก็น่าจะเป็นคศ1243ประมาณนั้นถ้าคศนะถ้าอยากรู้ว่าพศเท่าไหร่ก็เอา543บวกเข้าไปยกเว้นถ้าเราไปคุยกับคแมร์จะว่า544โอเคนะฮะให้บวก544ใช่บวกไม่เหมือนกันเพราะนั้นนัดสาวกัมพูชาอย่านัดเป็นปีพศนะมันจะคาดเคลื่อนกันหนึ่งคาดเคลื่อนของเขาบวก544ใช่มันจะคาดเคลื่อนกัน1 ปีนะครับแต่ถ้าปีคศที่ตรงกันนะฮะก็สุโขทัยพอนี่คือมันเป็นสัญญาณนะฮะสัญญาณก็คือว่าความเสื่อมมันเริ่มมาละเพราะว่าการก็ไปลงก้อนหินเช่นเดิมแล้วก็อาณาเขตใหญ่ขึ้นซึ่งมันทุ่มเททุกสิ่งลงไปตรงนั้นสภาพกำลังแน่นอนมันหมดเลยก็ไล่เรียงมานั้นมันก็คือสุโขทัยก็แยกตัวออกมาเป็นอาณาจักรอิสระนะครับเราถึงมีพ่อขุนศรีอินทราทิตไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็เราก็เริ่มเจริญมากขึ้นนะฮะแต่จริงๆสุโขทัยเนี่ยมาถูกสั่นคลอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการทหารหรือเศรษฐกิจภัยพิบัติธรรมชาติแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ให้ลูกศิษย์ลองไปค้นดูนะฮะแม่น้ำยมเปลี่ยนทิศเลยนะประมาณนั้นเลยนะครับนั่นแหละคือประวัติรอยเลื่อนครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะฮะแต่เอาเป็นว่าเฉพาะในอังกอร์นะฮะในเมืองพระนครที่อยู่ตนเลซับเนี่ยนะฮะเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆจนมาถึงกษัตริย์ที่มีนามสกุลว่าบรมันองค์สุดท้ายก็คือชัยวรมันที่9นะฮะก็คือพระองค์เนี่ยคือกษัตริย์องค์ที่29ครับถ้าเอามาตั้งแต่802เนี่ยลงมา29และการสิ้นสุดของชัยวรมันที่9ก็คือกษัตริย์องค์ถัดมาคือแตงหวานและคำว่าแต่ชื่อของเขาก็คือตรอซอกแปแอมพูดชัดๆสิตรอซอก
เป็นนักเรียนครับ ช่วยผมหน่อยตรอซอก ตรอซอกปะแอม ตรอซอกปะแอม นั่นแหละนี่คือแตงหวาน 1336 ถ้าไทม์ไลน์ในจักรวรรดิขอมก็คือกษัตริย์องค์ที่ 30 แต่ยังไม่ใช่รุ่นที่มาเป็นนโรดม แต่เป็นเริ่ม ยังอ ต้ ยู่ น ใน เริ่มต้น ยังอยู่ในจักรวรรดิขอมก็คือ 30 หมายความว่าจักรวรรดิขอมเนี่ยกษัตริย์มาสิ้นสุดในปี 1431 ฮะ ซึ่งองค์สุดท้ายก็คือองค์ที่ 39 หมายความว่าลูกหลานของตรอซอกปะแอมเนี่ย อ่าฮะ ยังมีอีกมา9 พระองค์ ครับ นะครับ แล้วค่อยมาถึงยุคมืดที่เราเรียกว่าจตุมุข ครับ นะฮะจากจตุมุขก็มาเป็นละแวก จากละแวกก็มาเป็นเสรีสุนทร หรือถ้าออกเสียงแบบคแมร์ก็เป็นสเลยสันโต เสด็จสันโต และยุคสุดท้ายเนี่ยที่ผมเชื่อว่าเป็นยุคของนโรดม เขาเรียกว่าอุดง โอเค หรือศูนย์กลางของอุดงก็คืออุดรเมียนเจยปัจจุบันนี้นั่นแหละคือจุดเริ่ม โอเคแหละเดี๋ยวอาจารย์สมเด็จผมขออนุญาตอาจารย์ท่านกลับมาที่อาจารย์ดูภาพนิดหนึ่งไม่รู้จะเสริมตรงไหนได้ตรงนี้พอมาถึงแตงหวานก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าต่อนะครับอาจารย์ดูภาพมีอะไรจะเสริม ผม เติมนะฮะ ผมเสริม2 มุมแล้วกัน ฮะ ว่าจักรวรรดิมันก็มีความรุ่งโรจน์แล้วก็เสื่อมทรุดเสื่อมถอยตามการเวลา มันเป็นโมเดลอย่างเงี้ยในจักรวรรดิรอบโลกนะครับพี่ทรงฤทธิ์พูดมาน่าสนใจในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับซึ่งมีสำลิดผลทางอารยธรรมก็คือการสร้างปราสาทบายนแล้วก็นครธม ครับ แล้วก็สำลิดผลทางทหารก็สามารถต่อสู้กับจามได้ ครับ ใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันการทุ่มทรัพยากรมหาศาลเนี่ยเข้าไปในสมัยของพระองค์ มันเป็นจุดตั้งต้นหรือสารตั้งต้นของความเสื่อมนะครับของคแมร์เอ็มพายในระยะถัดๆมาอะไรทำนองเนี้ย ครับ มันก็มีการมองได้หลายมุมหนึ่งก็คือว่ารัฐกัมพูชาสมัยนั้นเนี่ยเป็นรัฐเผด็จการชนรับประทานนะครับ รัฐเผด็จการชนรับ รัฐเผด็จการชนรับประทานนะครับหมายถึงว่าผู้ปกครองเขมรเนี่ยก็ใช้ลัทธิเทวราชารวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางเกณฑ์ทาสเนี่ยนะครับเข้ามาขุดเหมืองฝาย ครับ ดำประโดง สร้างคลองชลประทาน ครับ นะครับขุดบาลายขนาดใหญ่ทำเป็นเครือข่ายตารางหมากรุกเนี่ยนะครับมันต้องใช้การบำรุงรักษาดูแลเป็นจำนวนมากนะครับแล้วการที่เป็นรัฐแบบเทวราชาส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการเบิกพราหมณ์ปุโรหิต นางระบำลำฟ้อน ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับในการบำรุงรักษาเทวาลัยแต่ละจุดในการผลิดอกออกผลของผลผลิตทางการเกษตร เอาเป็นว่า maintenance cost สูงมาก สูงมาก อย่างนี้ฮะอาจารย์ผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยว ใช้คำนี้ maintenance cost สูงเลยเดี๋ยวจะได้ต่อกันต่อนะฮะในออนไลน์คุณผู้ชมไปที่ YouTube ของเรา Tero Digital นะครับรวมถึง Facebook ถกไม่เถียง Facebook CH HD News นะฮะเดี๋ยวกลับมาฟังทั้ง 2 ท่านกันต่อนะครับแบบสไตล์พอดแคสต์นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง 2 ท่านก่อนนะฮะในทีวีนะฮะเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับดั้งเดิมวัตถุดิบกุ้งเนี่ยในตำบลนี้มันล้นตลาดจะทำยังไงดีถึงจะให้สินค้าตัวนี้เราออกได้ลุงก็มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นใส่น้ำตาล และกระทำน้ำจิ้มซีฟู้ดออกเค็มเปรี้ยวเผ็ดน่าจะติดตลาดแล้วก็ลองทำดูแล้วมันก็ติดจริงๆ แต่ร้านเราเป็นร้านดั้งเดิม และมีน้ำจิ้มร้านเดียวที่เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ที่ Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือเลยครับ กลับมาต่อคุณผู้ชมครับผมยอมรับความเป็นจริงนะในช่วงของออนไลน์ถกไม่เถียงวันนี้นะฮะถ้าอยากจะเห็นเหลือเกินผมจดกันมั่วไปหมดเลยนะ ที่อาจารย์ทั้ง 2 ท่านพูด 802 บ้างแหละ 81243บวก544บวก54สิ่งท้าทายของจับโอ้ยาวนะฮะแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็ไม่ใช่ดูครั้งเดียวแน่นอน ต้องมีกลับไปดูซ้ำรีเพลย์นะซึ่งเราจะมีใน YouTube ของเรานะ Tero Digital นะครับกลับไปดูได้นะครับคุณผู้ชมครับกับอาจารย์ทรงฤทธิ์และอาจารย์ดุลยภาคนะครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมมาช่วยกันโหวตหน่อยได้ไหมครับโหวตให้เราหน่อยได้ไหมครับมันเป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับกับทหารรายที่ 6 ของเราที่จะต้องสูญเสียเท้าขวาไปนะครับกับการเหยียบกับระเบิดที่ชาวกัมพูชานี่แหละเป็นคนวางนะฮะใกล้ๆกับปราสาทตาควายคุณผู้ชมครับ
เราจึงถามว่าคุณคิดว่าจะมีทหารไทยรายที่ 7 เหยียบทุ่นระเบิดอีกหรือไม่ในมุมมองของท่านนะครับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เจตนะฮะท่านพลโทกนกรวมถึงเจ๊เอ๋มาในรายการเจ๊เอ๋นี่คือมาในมุมของประชาชนเลยนะครับอธิบายเล่าถึงความรู้สึกในมุมของประชาชนที่ได้เข้าไปคลุกคลีกับทหารที่อยู่ชายแดนทำกับข้าวกับปลาอะไรของเขาให้กับทหารไปตลอดเขาก็รู้สึกว่าอึดอัดมากแล้วก็ถามว่าสรุปแล้วเนี่ยรัฐบาลผู้ที่มีอำนาจกำลังทำอะไรอยู่จนนำมาสู่ทหารนายที่ 6นะอาจารย์ที่เหยียบกับระเบิดแล้วเท้าขวาขาดก็เลยถามครับว่าท่านคิดอย่างไรคุณคิดว่าจะมีทหารไทยรายที่ 7 หรือเปล่าส่วนตัวผมพูดมาตลอดตั้งแต่คนแรกแล้วแหละว่าไม่ควรที่จะมีคนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 คนที่ 6แต่มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่แล้วเราทำอะไรกันอยู่ประเทศไทยเราทำอะไรกันอยู่ประชาชนอะเราอึดอัดอะทุกคนอะพูดมันเสียงเดียวกันหมดอะเฮ้ยมันต้องจัดสิใช่ไหมฮะบ้านหนองจานเราก็เชิญเขาออกนี่ผมใช้คำพูดดีนะเชิญออกนะ เชิญออกครับ นะฮะเชิญให้คุณบุญเซนเนี่ยที่ดูรายการอยู่อะพลโทหญิงมาลีเนี่ยโสเจียตาผมเชื่อว่าคุณชมรายการอยู่อะเชิญพาชาวกัมพูชาของท่านกลับนะฮะเราไม่มีอะไรกับประชาชนนะระหว่างประชาชนกับประชาชนนะอาจารย์นะแต่ผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่าประชาชนของชาวกัมพูชาต้องอยู่ภายใต้การนำของผู้นำที่ชื่อว่าฮุนเซน38 ปีแต่เขาส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายนะฮะก็ถือว่าตระกูลเดียวกันต่อเนื่องนะครับแล้วเขาอยู่ภายใต้แบบนี้แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจทหารของคุณนะที่ตอนนี้ตายกันเป็นไม่รู้กี่พันน่ะตรงชายแดนแล้วไม่เก็บศพด้วยเหม็นเน่ากันโอ้โหเราต้องการชี้ให้เห็นนะครับว่าผู้นำของคุณกำลังทำอะไรกับประเทศของคุณอยู่เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อุ้มเด็กแล้วก็มาอยู่ตรงลวดหนามแล้วก็มาแบบโทษนะพยายามที่จะมาลื้อลวดหนามตรงบ้านหนองจานมันไม่ใช่พื้นที่คุณมันไม่ใช่บ้านคุณ It's Thailand It's not Cambodia มันไม่ใช่กัมพูชามันประเทศไทยทำความเข้าใจกันนิดนึงแต่ทำไมวันนี้ถึงเรียนเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านมาอีกเพื่อที่จะมาเล่าประวัติศาสตร์ให้เห็นเป็นภาพชัดเจนเลยนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วคุณจะได้เห็นพัฒนาการของกัมพูชาปกติเวลาพูดถึงพัฒนาการมันจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่นี่มันเหมือนถอยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งยุคที่น่าจะต่ำมากๆของกัมพูชาหรือเปล่าและแน่นอนกษัตริย์ที่อยู่ภายใต้ยุคนี้ครับของกัมพูชาครับเกิดคำถามเหมือนกันว่าอยู่ภายใต้ร่มเงาของใครหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาเล่ากันต่อคุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนเราไม่อยากให้เห็นการบาดเจ็บหรือสูญเสียอะไรอีกจากนี้ไปนะครับโอเคอาจารย์หลายตัวเลขเหลือเกินหลายยุคหลายสมัยเหลือเกินอาจารย์เราไปถึงจุดของที่อาจารย์ดุลยภาคเราต่อกันได้ไหมฮะต่อได้ครับต่อได้ครับ โอเคทวนกันนิดหนึ่งรีเพลย์นิดหนึ่งฮะก่อนที่เราจะจบในช่วงทีวีอาจารย์เล่ามาถึงตรงไหนนะฮะอ๋อผมเล่าถึงการรุ่งเรืองของจักรวรรดิเขมรในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ซึ่งมีสำลิดผลทางอารยธรรมเช่นการสร้างปราสาทบายนแล้วก็นครธมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรุ่งเรืองที่ต้องใช้ทรัพยากรมากๆเนี่ยแล้วต้องมีการบริหารจัดการที่มันรอบคอบจริงๆเนี่ยถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันบกพร่องไปมันก็เป็นจุดเสื่อมนะครับของการล่มสลายของจักรวรรดิเหมือนกันดังนั้นไอการสร้างชนประทานโครงข่ายต่างๆในลักษณะรัฐเผด็จการชนประทานนะครับระบบบาลายต่างๆรวมถึงเผด็จการเทวาธิปัตย์เนี่ยซึ่งเป็นเทวราชานะครับคติความเชื่อรวมศูนย์อำนาจศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาที่ตัวกษัตริย์เขมรเนี่ยมันก็ทำให้มีการสร้างเทวาลัยจำนวนมากซึ่งต้นทุนมันสูงในการที่จะต้องดึงนางระบำลำฟ้อนพราหมณ์ปุโรหิตต่างๆนะครับที่ผมใช้คำว่า maintenance cost ใช้คำภาษาอังกฤษได้ถูกต้องยิ่งเลยครับ maintenance cost ถูกต้องยิ่งเลยครับทีนี้ว่าค่าบำรุงไม่ใช่ entertainment ไม่ใช่ entertainment cost อาจารย์แหมแล้วลำฟ้อนมันก็ต้อง entertainment cost เพราะแต่เป็นหนึ่งในหมวดของ maintenance เพราะมันต้องใช้การบำรุงรักษาแต่ละเรื่องครับคุณกินแหมอาจารย์ตลกนะเนี่ยอาจารย์ตลกนะโอเคเชิญครับก็นะครับมันก็ท้าทายว่าจะต้องมีการบริหารจัดการที่โปร่งใสละเอียดรอบคอบนะครับแต่ว่าพอวันเวลาผ่านไปมันอาจจะมีข้อบกพร่องในปัจจัยนี้ทำให้เกิดการเสื่อมทรุดของนิเวศวิทยาหรือว่าระบบผลิตทางการเกษตรนะครับก็ทำให้เกิดการตกต่ำ
ของจักรวรรดิเขมรนี่เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแต่ก็มีบางทฤษฎีที่บอกว่ากัมพูชาช่วงนั้นเนี่ยเปลี่ยนศาสนาเร็วเหมือนกันคือพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยรัฐคแมร์เอ็มพายเนี่ยเป็นรัฐแบบรากฮินดู แต่ว่าก็พระองค์ก็ทรงรับคติแบบพระโพธิสัตว์เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าปราสาทบายนเนี่ยจะมีพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยนะครับจำนวนหลายพระพักตร์มากเลย ฉาดไปทั่วทั้งทิศต่างๆเลยทีเดียวอ่ะอันนี้เป็นคติแบบโลเกสวนนะครับก็คือเป็นคติแบบพระโพธิสัตว์เข้ามาผสมด้วยแล้วก็ในยุคนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการปรากฏตัวของชุมชนพุทธแบบเถรวาทเยอะนะครับในเมืองพระนครก็ว่าการเปลี่ยนศาสนาแบบฉับพลันเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือไม่นะครับแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งน่าสนใจก็คือการเรืองอำนาจของสุโขทัยที่พี่ทรงฤทธิ์เล่าแล้วก็มาสู่การเรืองอำนาจของรัฐอยุธยาโดยเฉพาะอำนาจทางการอาหารที่เข้มแข็งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นก็จะเห็นว่ามีการยกทัพจับศึกของกองทัพอยุธยาเนี่ยพยายามเข้ามาโจมตีศูนย์กลางของอาณาจักรพระนครใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นก็คือพระราชโองการของเจ้าสามพระยานะครับที่นำทัพอยุธยาเนี่ยเข้ามาบดขยี้แล้วก็ทำให้พระนครเนี่ยแตกกระจายออกมานะครับจักรวรรดิก็พังคลืนลงมาเลยทีเดียวทีเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ต่อความยาวในเรื่องของประวัติศาสตร์แต่ผมอยากจะจบตรงเนี้ยเดี๋ยวให้พี่ทรงฤทธิ์เสริมผมอยากจะจบว่าณจุดเนี้ยมันมีข้อคิดทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจบางอย่าง เชิญนะครับหนึ่งก็คือว่าการแตกของพระนครนะครับในกัมพูชาพอแตกไปแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ยุคมืดมีศูนย์อำนาจอื่นๆผุดขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ศูนย์อำนาจที่เข้มแข็งศูนย์หนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นคือละแวกแต่สุดท้ายละแวกก็ถูกอยุธยาสมัยพระนเรศวรตีแตกอีกความทรงจำของคนกัมพูชาก็คือว่าถึงแม้ว่าจะเสียกรุงครั้งที่หนึ่งด้วยทัพสยามเนี่ยมาตีศรียโสธราปุระแต่คนกัมพูชาไม่ได้มีความเกลียดชังสยามแบบรุนแรงเข้มข้นเหมือนการเสียกรุงครั้งที่สองตอนที่ละแวกถูกตีแตกนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยหลักฐานชี้ชัดก็คือมันมีการสอดเรื่องตำนานพระโคพระแก้วเข้าไปนะครับในยุคของละแวกด้วย แล้วก็ตีความว่าสยามเนี่ยขโมยศิลปะวิทยาการนะครับในท้องพระโคไปซึ่งเป็นของบรรพชนคนเขมรแต่ว่าทั้งที่การเสียกรุงของเขมรครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็มีการกวาดต้อนพราหมณ์ปุโรหิตนะครับความรุ่งเรืองในราชสำนักเขมรเนี่ยเข้าไปที่อยุธยาเหมือนกันนะครับก็ถือว่าอยุธยาเนี่ยได้ลักนะครับความเจริญในมุมมองของเขมรเนี่ยไปทั้ง2ยุคเลยแต่ยุคที่ถูกตีความแบบเข้มข้นเนี่ยคือยุคของละแวกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแม้กระทั่งอุดงนะครับหรือว่าพนมเปญเนี่ยก็เคยถูกกองทัพสยามเนี่ยลุกลานเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดเด่นๆเนี่ยจะเป็นช่วงละแวกนะครับซึ่งสัมพันธ์กับการที่คนไทยอินเรื่องพิธีปฐมกรรมของพระนเรศวรนะครับซึ่งเดี๋ยวมีเวลาค่อยว่ากันแต่ที่อยากจะเปรียบเทียบให้ฟังนิดนึงว่าเปรียบเทียบกับสังคมไทยมันน่าสนใจเพราะว่าไทยเราเนี่ยเสียกรุงศรี2 ครั้งเฮ้ยครั้งที่1เสียแก่พระเจ้าบูเรงนองคนไทยไม่เห็นโกรธแค้นเท่าไหร่เลยคนไทยบอกว่านี่คือสงครามของพระจักรพรรดิราชมีการยอพระเกียรติพระเจ้าบูเรงนองซึ่งมาทำลายอยุธยาเนี่ยเกณฑ์คนไปมากมายแต่ไม่เผากรุงแบบราบคาบเนี่ยแต่ยอพระเกียรติในวรรณกรรมผู้ชนะ10 ทิศใช่ไหมครับแต่การเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยมันดุเดือดมากคนไทยเกลียดชังคนพม่ามากก็เลยน่าจะเปรียบเทียบเหมือนกันว่าเฮ้ยเขมรเสียกรุงครั้งที่1กับครั้งที่2ของละแวกเนี่ยอินเนอร์ของเขาเนี่ยจะเทน้ำหนักไปที่ละแวกมากเหมือนของไทยเสียกรุงครั้งที่1อินเนอร์ยังมีไม่มากแต่ครั้งที่2เนี่ยเกลียดพม่ามากใช่ไหมครับของลาวก็เหมือนกันกองทัพสยามเนี่ยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเข้าไปจู่โจมเวียงจันทร์นะครับแต่คนลาวก็ไม่รู้สึกเกลียดชังสยามในประวัติศาสตร์ช่วงนี้มากเท่ากับเมื่อครั้งรัชกาลที่3นะครับสั่งให้เคลื่อนทัพสยามเนี่ยเข้าไปเผากรุงเวียงจันทร์ตอนนั้นเป็นช่วงเจ้าอนุวงศ์ใช่ไหมครับก็ทำให้คนลาวเนี่ยในแนวทีฟทางประวัติศาสตร์ก็เกลียดชังคนสยามในช่วงนี้เสียเวียงจันทร์ในครั้งนั้นนะครับดังนั้นผมก็ประวัติศาสตร์เปรียบเทียบเนี่ยครั้งที่1ครั้งที่2ชาตินิยมรุนแรงต่างกันผมว่ามันน่าเทียบมากๆเลยนะครับครั้งที่1อาจจะยังสตันอยู่ยังสตันอยู่แหมทินพูดสรุปภาษาอังกฤษได้เยี่ยมมากผมเห็นด้วยเลยครับสตันแล้วก็พอเฮ้ยโอ้โหครั้งที่2เฮ้ยไม่ใช่ละอย่างนี้หรือเปล่าก็น่าจะอยู่ในกรอบการวิเคราะห์ที่น่าสนใจเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะที่อาจารย์ดุลภาคพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็มีภาพขึ้นเมื่อสักครู่นี้ขอบอกนิดนึงครับว่านี่คือทีมงานจัดเตรียมมาเนี่ยฮะเรามีการใช้เทคโนโลยี AI นะฮะเข้ามาช่วยสร้างภาพซึ่งก็จะเป็นภาพจากมีต้นแบบจากภาพถ่ายประวัติศาสตร์
ใช่ไหมเป็นภาพถ่ายหรือภาพวาดประวัติศาสตร์เป็นเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับแล้วเราก็เอาตรงนั้น อันนี้คือ 2310 ใช่ไหม มาเข้า 2310 ใช่ครับ ใช่ครับมาเข้า AI แล้วก็ช่วยรังสรรค์ภาพออกมาให้ออกมาเป็นอย่างนี้ให้มีความเคลื่อนไหวนี่แหละครับที่ผมบอกว่าวันนี้เราจะมีภาพอินเสิร์ตที่ทางทีมงานนะของ Tero Digital เราใช้เทคเข้ามาช่วยในการเสริมนะฮะนี่คือครั้งที่2นะฮะที่อยุธยาแตกที่มีการเผาที่ถ้าผมก็คือพระเจ้ารองพญา นี่ใช่เลยเนี่ยผม เข้า ติ มา ด แล้ว ตามอยู่ มีความว่าอยากจะบุกอยุธยาพระอยุธยาสวยงามเหลือเกินนี่คือผมพอจำบทนะเพราะหม่อมน้อยเป็นคนกำกับนะให้เห็นภาพอันนี้โอ้โห นี่ คุณแม่ นี่ คุณเอาภาพผมขึ้นมาผมอายเขาเนี่ยฮะคือพระเจ้ารองพญาตอนที่ผมแสดงนะครับรับบทก็ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็หม่อมน้อยนะครับ อืม หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะท่าน เท่มาก ท่านกำกับ เท่มาก นะครับก็ให้เห็นภาพแต่สุดท้ายนี่คือพระเจ้ารองพญาก็สิ้นพระชนม์ก่อนที่จะมีการเข้าไปบุกก็คือเป็นลูกชายของท่านบุกไป แล้วก็เผาอยุธยาเพราะด้วยความโกรธแค้นของลูกที่ว่าเห็นพ่อท่านสิ้นนะครับ แต่ผมยังอยู่นะครับ เท่มาก ขอบคุณมากครับโอ้น่าสนใจอาจารย์ดีมากครับตัดภาพกลับมา อย่างนี้อาจารย์ เราน่าจะเอาดาบมาด้วยนะ เอาพระแสงขันมาพี่ สยามจะแก้แค้นตอนนี้นะ ผมไม่เกี่ยวผมเป็นนักแสดงตอนนั้นแสดงเฉยๆครับ อย่างนี้อาจารย์ครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้เล่าถึงยุคที่สิ้นสุดวรมันใช่ไหมฮะ ครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความแตกแยก แตงหวานได้ใช่ไหมฮะ ความแตกแยกเริ่มเกิด ความ ขึ้น แตกแยกเริ่มเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ คราวนี้มันมีคำถาม เพราะว่าคนไทยเราก็จะพูดถึงในโซเชียลมีเดียมากเลยนะครับ ก็พูดถึงพระเจ้าตำนานพระเจ้าแตงหวาน แล้วก็มีรูปปั้นใช่ไหมฮะเอาภาพขึ้นมาได้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าโดยตามตำนานแล้วพระเจ้าแตงหวานมีการเล่าต่อๆกันว่า การขึ้นของราชย์ของพระองค์เกิดจากการที่มีกลุ่มทาสแล้วก็ไพร่รวมตัวกันโค่นล้มกษัตริย์ แล้วสถาปนาราชวงศ์ใหม่ และเป็นที่มาของต้นราชวงศ์นโรดม อันนี้เขาพูดกันนะครับ แล้วก็หลายคนเข้าใจว่าต้นราชวงศ์นโรดมณตอนนี้คือเป็นยุคของพระเจ้าแตงหวาน หรือยังไงฮะอาจารย์อาจจะต้องเคลียร์ให้ผมนิดนึง ไทม์ไลน์ห่างกันเยอะนะครับ โอเค ก็คือ เชิญครับ แตงหวานก็อย่างที่ผมบอกก็คือตอซอกปะแอมเนี่ยนะฮะที่เขาได้ฉายานี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนสวน อืม ปลูกแตงโม อือฮึ ให้กษัตริย์นะฮะแล้วก็มีวันหนึ่งก็ล่อลวงกษัตริย์ก็คือชัยวรมันที่ 9 นะครับ พระองค์อยากจะไปเก็บแตงเองไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะก็พอพระองค์เผลอก็สังหารพระองค์ ก็เลยพอสังหารกษัตริย์ได้ ก็เลยสถาปนาตัวเองจากทาสก็มาเป็นกษัตริย์ แต่เขายังถือว่าอยู่ในยุคของจักรวรรดิขอมอยู่นะครับ จักรวรรดิขอมเนี่ยมาสิ้นสลายจริงๆ ก็คือถ้าพอตอซอกไปแอมขึ้นก็คือ 1336 ใช่ไหมฮะ 1336ฮะ มาสิ้นสุดในคำว่าคแมร์เอ็มพายก็คือ 1431 1431โอเค ใช่ ก็คือกษัตริย์องค์สุดท้ายของจักรวรรดิก็คือลำดับที่ 39 ก็คือลูกหลานของแตงหวานนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้พอการล่มสลายของจักรวรรดิก็คือหลังจากองค์ที่ 39 เนี่ย พอล่มสลายเสร็จปุ๊บมันก็เกิดการแข่งบ้านแข่งเมืองนะครับ แข่งบ้านแข่งเมืองเกิดขึ้นก็เพราะว่ามันไม่มีการยอมรับว่าไอ้พวกทาสเนี่ยมาเป็นกษัตริย์แล้วจะมาปกครองเรายังไงอะไรพวกนี้นะฮะ เมืองบริวารทั้งหลายเนี่ยก็สร้างตัวเองขึ้นมานะครับ เมืองบริวารแรกที่แข็งข้อแล้วก็แยกตัวออกมาสำเร็จ แล้วก็สามารถสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้เขาเรียกว่าจตุมุขทุกวันนี้ก็คือพนมเปญนะครับท่านไหนที่เคยไปเที่ยวที่พนมเปญเดินเลาะแม่น้ำเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกจตุมุขก็เพราะว่ามันมีสายน้ำ4 สายไหลมาบรรจบกัน ครับ นะฮะก็เลยเรียกว่าจตุมุขก็คือจริงๆก็คือเมืองหลวงก็คือพนมเปญนั่นแหละก็เป็นยุคที่ต่อจากการล่มสลายนั้น แต่จตุมุขเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะอยู่ประมาณ29 ถึง 30 ปีเท่านั้น ก็ถูกละแวกมายึดครอง โอเค ก็คือ อาจารย์ดูภาพ ก็คือพอจตุมุขสถาปนาตัวเองขึ้นมาใหญ่ละแวกก็บอกว่าไม่ยอมละแวกก็เลยไปปราบจตุมุขละแวกก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาใหญ่อีก
โอ้โค่นกันไปโค่นกันมา นั่นแหละโค่นกันไปโค่นกันมาก็คือเป็นเมืองบริวารทั้งสิ้นเลย อ่าฮะ นะครับพอละแวกเนี่ยอยู่มาได้ละแวกก็อยู่ได้ประมาณสัก70 ปีประมาณนั้นนะฮะไม่ยาวนะ ระแวกไม่ ไม่ยาวก็เกิดแข็งบ้านแข็งเมืองขึ้นมาอีก อันนี้เขาเรียกว่าสเรยก็คือเสรีนะสเรยสันโตก็คือถ้าอ่านแบบไทยก็คือเสรีสุนทร เสรีสุนทร ชื่อเพราะนะอย่าออกเสียงแบบไหนล่ะชอบแบบไหน เสรีสุนทร ก็นั่นแหละแต่ยุคนี้สั้นที่สุดนะฮะยุคนี้สั้นที่สุด เพราะว่าจริงๆคำว่าเสรีสุนทรเนี่ยในภาษาที่เขาบันทึกไว้มันเป็นแค่สร็อกก็คือว่าเป็นเมืองที่เป็นแค่ระดับเมืองเล็กๆนะแต่ว่าสร้างตัวเองขึ้นมาจากความก็คือว่าเราต้องสู้มันก็เลยอยู่ได้สั้นนะครับจนกระทั่งมาถึงอันสุดท้ายที่เขาเรียกว่าอุด้งนี่แหละอุด้งนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของนโรดมนะฮะโอเคอุด้งนี่ก็คือทอดยาวมาเลยนะฮะก็อุด้งนี่อยู่ได้ประมาณ180 กว่าปีนิดๆนะฮะทอดยาวมาจนมาขอสวามิภักดิ์อยู่ภายใต้ฝรั่งเศส1863เห็นหรือยังเห็นไหมฮะนี่คือไทม์ไลน์นะฮะแต่ว่าที่ผมไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยพวกเขาไม่ว่าอาณาจักรไหนนะครับการล่มสลายของจักรวรรดิขอมเนี่ยมันคืออำนาจที่ใหญ่ขึ้นของอยุธยาเพราะฉะนั้นถ้าเราทอดเวลาก็คือว่าเขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของอยุธยาต่อเนื่องมาจนถึงธนบุรีต่อเนื่องมาถึงรัตนโกสินทร์ก่อนที่เขาจะไปหาฝรั่งเศสให้คุ้มครองเนี่ยมันคือ432 ปีซึ่งก็อยู่ภายใต้ของสยามมา400 ก ใช่ ว่าปี ตั้งแต่อยุธยาไล่เรียงลงมาจนไปขออยู่ภายใต้ฝรั่งเศสนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาว่าก็ต้องทำอย่างนี้เนาะก็คือว่าคุณอยู่ภายใต้อิทธิพลเนี่ย432 ปีวัฒนธรรมอารยธรรมอะไรต่างๆคุณจะเรียนหนังสืออันไหนล่ะใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ธรรมเนียมวงมโหรีปีพาทย์จริงๆเนี่ยอาจารย์ดุลยภาพน่าจะศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะอยู่วงมโหรีปีพาทย์เนี่ยต้นตำรับจริงๆเนี่ยคือเราประยุกต์มาจากอินเดียและคนที่เอามาประยุกต์และใช้ได้ดีที่สุดก็คือมอญมโหรีปีพาทย์นี่คือวงของมอญนะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งวัฒนธรรมพวกนี้มันก็ขยายออกมาเรื่อยก็ประยุกต์กันเอานะฮะมันก็เลยมีความคล้ายคลึงแต่ใครล่ะที่บรรเลงได้เพราะกว่ากันในวงแบบเดียวกันเนี่ยนั่นน่ะสิอ้าวเห็นไหมเข้าใจลาวดวงเดือนเพราะไหมเขมรไซโยกเพราะไหมเขมรไซโยกไม่ใช่เพลงคแมร์นะครับเป็นเพลงของสยามที่เราแต่งเรียงร้อยตามจังหวะทำนองที่พวกเขาเป็นและเราเอามาร้อยเรียงเป็นของเรานี่คือการสร้างสรรค์เขาเรียกว่าสยามเนี่ยก็เลยเป็นสังคมวัฒนธรรมที่ครีเอทมากเพราะฉะนั้นจะมาบอกไม่ได้ว่าอ๋อศิลปะเธอขโมยฉันไป หรือนึกออกว่ามันไม่ใช่มันเป็นการพัฒนาการไม่งั้นอินเดียก็บอกว่าเป็นของตัวเองหมดทั้งโลกสิจริงไหมเราใช่ อาจจะได้เขาเรียกว่านะได้รับแรงบันดาลใจใช่ไหมฮะใช่ครับหรือเวลาเราดูหนังก็ based on a true story อะไรประมาณนี้ครับคือมีพื้นฐานจากเรื่องนี้แล้วก็มาประยุกต์ซึ่งมันจะต่างกับคำว่าตำนานถ้าตำนานคือ once upon a time เป็นตำนานก็คือเรื่องเล่าก็เหมือนพระแก้วพระโคอะไรพวกนั้นนะฮะคือไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันคือการสร้างตำนานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งในทางประวัติศาสตร์นะมันคือสิ่งที่ดีงามเขาถึงเรียกว่าตำนานนะฮะก็คือว่ามันเป็น legend ซึ่งเป็นกุศโลบายนะฮะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาอย่างงดงามเพื่อให้เกิดสิ่งที่มันเป็นกุศลคือสิ่งที่ดีมันไม่ใช่กลอุบายนะกุศโลบายก็เหมือนทำไมคนเผ่าไตทั้งหลายเนี่ยทำไมถึงเชื่อว่าทุกสายน้ำมีพญานาคเพราะคนชาติพันธุ์ไตทั้งหลายเขาอยู่กับสายน้ำเขาอยู่กับการเกษตรเพราะนั้นเขาต้องรักษาอนุรักษ์สายน้ำโดยให้แม่น้ำนั้นศักดิ์สิทธิ์คำศักดิ์สิทธิ์ของแม่น้ำก็คือนาคาเห็นไหมครับนี่แหละคือแต่มันก็มีพวกตำนานหรือนิยายบางอย่างที่สร้างขึ้นมาแบบมีกลอุบายเพื่อให้เกิดชาตินิยม
อย่างเช่นที่อาจารย์ดุลยภาพพูดถึงแก้วพระโคอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็คือต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองยิ่งใหญ่แต่มันไม่มีจริงไงพอมันไม่มีจริงมันก็สมมุติเอาแต่ทีนี้คนที่ถูกครอบด้วยความคิดความเชื่อแบบนั้นเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นจริงอย่างเช่นยุคปัจจุบันของกัมพูชาที่ประชาชนของเขาอาจจะถูกครอบ ใช่ ด้วยเฟกนิวส์ต่างๆ นั่นแหละที่ออกมาจากปากคุณมาลีโสเจียตาก็อุปไมยได้ว่าสิ่งที่ฮุนเซนกับตระกูลทำอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ต่างกับสิ่งที่เขาเรียกว่าพระแก้วพระโคโอ้โหโอ้อาจารย์ยิ้มเลยเห็นภาพชอบเลยฮะมันเป็นอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลยครับเป็นอย่างนั้นเลยครับมันคือการล้างสมองเช่นแบบหนึ่งใช่ครับอันนี้ถึงคิวผมแล้วใช่ไหมครับนี่เราพูดคุยกันเพราะเดี๋ยวจะได้เป็นการพูดคุยกันเพราะผมยังมีคำถามเกี่ยวกับพระนเรศวรตีละแวกด้วยนะครับเพราะว่าก็มีการเล่าขานว่าตำนานบอกว่าพระองค์ทรงใช้โลหิตนะของศัตรูมาล้างพระบาทอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวจะได้เขาว่าจริงเท็จอะไรยังไงแค่ไหนนะครับคุยกันได้นะอาจารย์ได้ครับโอเคผู้ชำนาญมาแล้วแวกโอเคงั้นเดี๋ยวนะเราแวกกี่ปีนะ70 ปีครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นซึ่งคือละแวกนี่มีกษัตริย์แค่6 พระองค์นะคือพอมาเป็นจตุมุขก็มี5นะฮะละแวกก็มี6นะฮะเสรีสันโธก็มีประมาณ5แล้วพอมาเป็นอุด้งเนี่ยถึงยาวนะครับแต่ที่เขายาวได้เพราะอะไรล่ะเขาอยู่ภายใต้สยามอย่างเบ็ดเสร็จโอเคยุคอุด้งเดี๋ยวผมอยากทราบมากนะก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นเพราะอุด้งนี่คือยุคอยู่ภายใต้สยามอย่างเบ็ดเสร็จโอเคงั้นเราแวกก่อนฮะอาจารย์โอเคครับพระนเรศวรเดี๋ยวก่อนดึงเราแวกขอใช้กรรมวิธีประวัติศาสตร์เชื่อมโยงนิดนึงเพราะว่าพี่เคิร์ทท่านเล่าเป็นเคสของประวัติศาสตร์กัมพูชาเดี๋ยวผมต่อคอนเน็กกับทางไทยนิดนึงนะครับว่ายุคของฟูนันเจนละหรือช่วงเวลาส่วนใหญ่ของพระนครนะครับจักรวรรดิเขมรเนี่ยถ้าเทียบกับทางไทยเนี่ยก็ร่วมสมัยกับยุคของทวาราวดีใช่ไหมครับซึ่งเป็นรัฐโบราณในลุ่มเจ้าพระยาแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆแล้วก็ศูนย์อำนาจที่โดดเด่นศูนย์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเขมรด้วยคือละโวหรือที่ลพบุรีว่ากันว่าเจ้าผู้ปกครองเมืองละโวเนี่ยมีฉัตร15 ชั้นเลยนะครับคือใกล้เคียงกับกษัตริย์เขมรเลยที่พระนครนะครับแล้วก็ศิลปะวิทยาการต่างๆของเขมรก็ไหลเข้ามาตกอยู่ที่ละโวแล้วละโวเป็นแม่แบบสำคัญในการก่อเกิดของรัฐอยุธยานะครับเพราะว่าอยุธยาก็เกิดจากการผสมผสานระหว่างฐานกำลังของราชวงศ์ละโวกับสุวรรณภูมิใช่ไหมครับแล้วต่อมาพอผนวกสุโขทัยได้ถึงจะมีการโลดแล่นของราชวงศ์สุโขทัยของพระมหาธรรมราชาทีนี้พออยุธยาเรืองอำนาจใช่ไหมครับจนถึงช่วงเวลาหนึ่งก็จัดกำลังเข้าไปตีอาณาจักรพระนครจนล่มสลายทีนี้พอพระนครล่มสลายเนี่ยว่ากันว่ากัมพูชาก็เข้าสู่ยุคมืดซึ่งมีหลายศูนย์อำนาจใช่ไหมครับแต่ศูนย์อำนาจที่โดดเด่นเนี่ยคือละแวกมีการเปรียบเปรยกันว่ากษัตริย์ละแวกนะครับมักมองกษัตริย์สยามที่อยุธยาเนี่ยคล้ายๆกับกษัตริย์สกอตมองอังกฤษในยุคมืดอันนี้น่าสนใจเพราะว่าในประวัติศาสตร์ยุโรปก็ตั้งต้นถึงจักรวรรดิโรมันพอล่มสลายก็เข้าสู่ยุคมืดและในพื้นที่ที่เป็นสาราชจักรในสมัยนั้นเนี่ยก็มีการแข่งขันกันนะครับระหว่างเจ้าที่ครองสกอตนะครับกับส่วนอื่นๆของเกาะอังกฤษใช่ไหมครับแต่ว่าประวัติศาสตร์ยุโรปเนี่ยมันมีช่วงเรเนซองส์หรือการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการซึ่งดับยุคมืดได้นะครับหรือยุคมืดเป็นสะพานต่อให้สู่การฟื้นฟูศิลปะวิทยาการแต่สำหรับกัมพูชาผมนึกไม่ออกจริงๆว่าหลังจากยุคทองพระนครนะครับแล้วเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยช่วงไหนที่เป็นยุคเรเนซองส์หรือว่ามีจุดไหนที่กัมพูชาโจรทะยานขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่รุ่งเรืองเหมือนสมัยพระนครเขาสร้างแต่หินก่อนหน้านี้เนี่ยฮะนะครับก็อันนี้น่าสนใจที่ว่าพอเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยมันนานเกินไปหรือเปล่าแม้กระทั่งปัจจุบันคนเขมรบางส่วนก็อาจจะบอกว่ากัมพูชายังไม่เจริญนะครับยังไม่ได้มีความรุ่งโรจน์อะไรนะครับเพราะว่ามันเข้าสู่ยุคเสื่อมมานานคำสาปของชัยวรมันก็อยู่ในการตีความของคนเขมรจนกระทั่งถึงทุกวันนี้อยู่บ้างใช่ไหมครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ยุโรปเนี่ยมันก็น่าคิดว่ายุคเรเนซองส์ของกัมพูชาจริงๆโดยแท้ที่ทำให้กัมพูชาเรืองอำนาจเป็นมหาอำนาจอีกเนี่ยมัน
ไม่มีไง มันไม่มีไงครับ ไม่มีไงครับ มันไม่มีซึ่งแตกต่างกับยุโรปนะครับอันนี้น่าสนใจแต่ในมุมของคุณเซนเขาอาจจะคิดว่าเขาเรื่องอำนาจอยู่นะ ใช่ครับ ตอนนี้นะ เขาคิดแต่ว่าการ judgment จากประชาคมโลกด้วยหลักวิชาหลาย ๆ อย่างเนี่ยกัมพูชาก็ไม่ใช่รัฐมหาอำนาจอยู่ดีใช่ไหมครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังมีข้อบกพร่องหลาย ๆ ประการเลยทีเดียวหมายถึงกัมพูชาสมัยฮุนเซน อ่า นะครับ เพราะว่ารัฐอะไรนะโฆษกของเขาโฆษกรัฐบาลคุณเพนโบนายังบอกเลยว่านี่คือยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของกัมพูชาคือยุคของคุณเซน ใช่ครับ ผมว่าอาจในยุค ครับ นั้นยุค นั่นก็คือการตีความในกลุ่มชนชั้นนำหรือขบวนการชาตินิยมของเขา ครับ โอเคแม้กระทั่งเรื่องการขุดคลองฟูนันเตโชคำว่าฟูนันก็เอามาจากรัฐฟูนันใช่ไหมครับพี่ทรงฤทธิ์นะครับซึ่งสื่อว่ากัมพูชาในยุคฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยจะโจรทะยานทางเศรษฐกิจ คลองความยาว 180 กิโลเมตร กว้าง 100 เมตร ลึก 5-7 เมตร จะไขประตูเชื่อมพนมเปญกับจังหวัดแกบ ออกทะเลอ่าวไทย โดยไม่จำเป็นต้องยืมจมูกเวียดนามหายใจ ผ่านปากแม่น้ำโขง แต่โทษทีครับ โครงการขุดคลองฟูนันเตโชคืบหน้าไปถึงไหนในปัจจุบัน คลองจริงๆเนี่ยกว้างแค่ไหนนะครับก็พบว่าจริง ๆ แล้วมันดูแคบมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็รัฐบาลพนมเปญก็นะครับอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกันถึงความล่าช้าของโครงการนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทุนจีนเข้ามาหนุนในการขุดด้วย มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยระบบคิดของเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับการนำประวัติศาสตร์ ของรัฐโบราณความรุ่งโรจน์ในอดีตเข้ามาฉายภาพ ยุคทองของฮุนเซนฮุนมาเนตที่ครองอำนาจ แต่ว่าเมื่อพิจารณาจากปัจจัยแฟกเตอร์ความเป็นจริงทั้งหมด มันยังไม่ได้เป็นเช่นนั้น มันยังอยู่ในยุคมืดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นั่น เขาอยู่ยุคมืดแล้วก็ยุคมืดมาตลอดเล เป็ ย นการตีความที่น่าสนใจ บางคนอาจจะบอกว่าณวันนี้ยังมืดอยู่ก็ได้ ฮะ ใช่ไหมครับ อันเนี้ย ฮะ ผมว่ามันน่าถกเถียงเหมือนกันนะครับเอาละครับผมตัดภาพมาสุดท้ายแล้วก็คือว่าละแวกนะครับละแวกเนี่ยเป็นเมืองใหญ่แล้วมีป่าไผ่เป็นแนวปราการนะครับถ้าเราดูหนังที่มีฉากสมเด็จพระนเรศวรก็จะพบว่าในช่วงที่พระมหาธรรมราชากับพระนเรศวรเนี่ยทรงราชเนี่ยนะครับช่วงของกรุงละแวกก็จะมีพระนักศรัทธาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วพระนักศรัทธาเนี่ยก็มีน้องชายชื่อพระศรีสุพรรณน่าจะไม่ผิดนะครับที่ส่งมาคุณอาดิเรกมั้งรับบทถ้าผมจำไม่ผิดส่งมาร่วมรบกับทัพอยุธยาในการสู้ศึกกับหงสาวดีที่เข้ามารบกรุงศรีในยุคนั้นแล้วพระนเรศวรก็บอกว่าเราแวกเหมือนหอกข้างแค่ใช่ไหมครับถอนทัพกลับไปก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นประวัติศาสตร์ช่วงความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับละแวกเนี่ยแหละครับแต่ว่ามัน breaking point ก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระนเรศวรก็ประสบความสำเร็จนะครับในการตีกรุงละแวกแล้วว่ากันว่ามันมีเรื่องเล่าต่างๆเยอะเช่นสยามเนี่ยใช้กลยุทธ์ไสยศาสตร์นะครับไปเอาหมอมีอาคมนะครับเข้ามาถอนอารักษ์ที่ปกปักรักษากรุงละแวกทำให้มนมันเสื่อมแล้วทำให้การป้องกันเมืองเนี่ยมันบกพร่องสู้สยามไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่ามีการพูดว่าพระโคนะครับซึ่งเป็นศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้พูดได้มาเจอทัพสยามเนี่ยอันนี้ประวัติศาสตร์ที่สอดเข้ามาในตำนานนะครับพระโคอาสาสู้กับสยามสยามก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยด้วยการปลุกเสกโคยนเข้ามานะครับแล้วโคยนเนี่ยไปต่อตีกับพระโคสู้ไม่ได้ก็บินหนีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยสยามใช้วิธีว่าทำยังไงถึงจะตีกรุงละแวกให้ได้ใช่ไหมครับก็มีปรากฏในตำนานพระโคพระแก้วหนังจักรวงหรือว่าการตีความทางประวัติศาสตร์โดยนักวิชาการกัมพูชานะครับกลยุทธ์ที่น่าสนใจก็คือว่าทัพสยามเห็นว่าละแวกมีป่าไผ่เป็นปราการเหล็กจึงตัดสินใจถอนทัพแต่กลยุทธ์การถอนทัพเนี่ยน่าสนใจก็คือยิงกระสุนเงินเข้าไปในป่าไผ่ทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยที่อิดโรยหิวโซจากการถูกปิดล้อมเนี่ยต้องมาตัดต้นไผ่เพื่อไปเอากระสุนเงินที่สยามยิงใช่ไหมครับพอตัดต้นไผ่ปุ๊บคุณตินคาดการได้ใช่ไหมครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงต่อมันก็ไม่มีรายการนะสิปราการเหล็กสูญสลายทัพสยามก็เข้าตีได้แล้วก็จับพระโคนะครับไปจากอ้อมอกคนกัมพูชาและนับจากนั้นเขาก็ตีความกันอีกว่าสยามลักพระโคไปซึ่งเป็นของมิ่งขวัญอารยธรรมกัมพูชาทำให้กัมพูชาเข้าสู่ยุคมืดไม่มีความเจริญนะครับประมาณเข้าสู่ยุคมืดไม่มีความเจริญถ้าเขาไม่ไปเอาเงินไม่ไปตัดต้นไผ่มันก็ยังสามารถที่จะป้องกันได้เนี่ยครับเป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าความละโมบโลภมากหรือแตกสามัคคีใช่ไหมครับก็นำพาให้เข้าสู่ยุคมืดได้แม่อาจารย์ผมไม่อยากจะพูดคำนี้แต่อาจารย์พูดแทนใจผมนะครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนี้อีกประเด็นหนึ่งครับก็คือตำนานก็เล่านะครับว่าสมเด็จพระนเรศวรยกทัพตีกรุงละแวกสำเร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยพระองค์ท่านถึงขั้นใช้
โลหิตของศัตรูมาล้างพระบาท มีภาพไหมทีมงานจัดมาหน่อย คุณผู้ชมช่วยดูนิดนึงนะฮะ นี่ครับเราใช้ AI เทคโนโลยี AI เข้ามานี่ครับเนี่ยฮะเอาโลหิตของแน่นอนเราจะไม่มีภาพตรงนั้นนะฮะเอาแค่หยุดแค่นี้พอนะครับศัตรูณที่นี้คือใคร เพราะหลายคนเข้าใจว่าเพราะที่ผ่านมาเข้าใจว่าคือพระยาละแวกผู้ครองกรุงละแวกใช่หรือไม่ฮะอาจารย์ ครับอันนี้มันเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถในวัดแห่งหนึ่งที่อยุธยา ครับ นะครับก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นพระนักศรัทธาหรือว่าพระเจ้ากรุงกัมพูชาที่ครองกรุงละแวกเวลารบทัพแพ้สยามเนี่ยก็ถูกจับตัวมาแล้วก็ทำพิธีปฐมกรรมล้างพระบาทนะครับเอาโลหิตมาล้างพระบาทเนี่ยแต่ว่าก็มีนักวิชาการไปค้นคว้ามานะครับว่าพิธีปฐมกรรมถึงขนาดเอาศัตรูมาตัดพระเศียรแล้วก็เอามาล้างพระบาทเจ้าอธิราชที่ทรงกำศึกได้ชัยชนะเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่รัดกุมแน่นหนาที่จะบ่งชี้ไปทางนั้นนะครับแล้วหลักฐานข้างกัมพูชาก็ไม่ได้บอกเรื่องราวแบบนั้นนะครับก็บอกว่าพระเจ้ากรุงละแวกหลบหนีนะครับการจู่โจมของสยามเข้าไปแถบสตึงเตรงบ้างนะครับแล้วเข้าไปอยู่ที่แผ่นดินล้านช้างอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็เอาเป็นว่าไม่ได้ถูกจับตัวไปที่อยุธยาแล้วไม่ได้ถูกตัดพระเศียรเอาโลหิตมาล้างพระบาทแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นการตีความหลักฐานแตกต่างกันโอเคครับชัดเจนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดภาพกลับมาที่อาจารย์ทรงฤทธิ์กันต่อนะฮะเพราะผมอยากจะเข้าสู่ยุค ปัจจุบันแหละอุด้งอาจารย์เล่านิดนึงครับอุด้งแล้วก็มาจนถึงยุคของนโรดมอุด้งมีกษัตริย์21พระองค์ครับรวม4พระองค์สุดท้ายที่อยู่ภายใต้ฝรั่งเศสด้วยนะฮะก็ไล่เรียงลงมาเลยฮะก็ในช่วงเวลา180กว่าปีที่เขามีกษัตริย์อยู่ต่อกันมานั่นก็คืออยู่ภายใต้อำนาจของสยามอย่างเบ็ดเสร็จก็คือว่าใครจะเป็นกษัตริย์เป็นอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่อำนาจของสยามที่จะแต่งตั้งโอ้เรามีอำนาจถึงขนาดใช่ครับแต่งตั้งก็จริงๆก็เป็นวิธีคล้ายๆกับที่บุเรงนองเอาพระนเรศพระเรศไปเป็นองค์ประกันนั่นแหละก็คือลูกของกษัตริย์เนี่ยก็จะเอามาชุบเลี้ยงก็แบบเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่เอาเป็นว่าวิถีเนี่ยมันเป็นเยี่ยงนั้นแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยจะแข็งบ้านแข็งเมืองทุกครั้งที่สยามมีการสู้รบซึ่งส่วนใหญ่เราก็สู้กับพม่านั่นแหละนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าเขาเรียกว่ามันเป็นสนิมข้างในของพวกเขาเองด้วยสนิมข้างในในที่นี้ผมยกตัวอย่างเช่นพอตรอซอกขึ้นตรอซอกไปอัมขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะหวาดระแวงคนอื่นครับเพราะตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่จากความเป็นทาสแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์ก็จะหวาดระแวงคนอื่นๆว่าจะไม่ยอมรับอำนาจตัวเองแล้วก็จะมองว่าใครก็แล้วแต่ที่เหนือกว่าตัวเองในอดีตเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นภัยคุกคามอำนาจของตัวเองเพราะนั้นชาติพันธุ์แรกที่ตรอซอกปราแอมเล่นงานเนี่ยคือกุยกุยหรือกวยอันเดียวกันซึ่งคือควานช้างที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์พวกเขาก็มีชาติพันธุ์อยู่ด้านทิศตะวันออกของตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียก็หนีสงครามนะฮะคืออินเดียถ้าใครอยากรู้เรื่องพวกนี้ลองไปดูนะฮะในยุคของอโศกมหาราชเนี่ยโอ้โหฆ่าแค่เมืองเดียวนี่เป็นแสนเขาต้องหนีกันฮะพอหนีมาเนี่ยเพราะนั้นคนที่เป็นควานช้างที่เก่งที่สุดเนี่ยก็เลยนี่แหละคือตำนานของการชักลากก้อนหินที่เป็นตันใช้ช้างแล้วก็สร้างนครวัดนครธมแต่การสร้างนครวัดนครธมอยู่ในยุควรมันใช่ไหมล่ะแต่พอแตงหวานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแตงหวานเป็นทาสนะแต่กุยเนี่ยคือชนชั้นนักก่อสร้างเป็นช่างมีฝีมือควานช้างที่ใหญ่ที่สุดชักลากก้อนหินจากพนมกุเรนซึ่งห่างจากนครวัด40กิโลอย่างเงี้ย900,000 กว่าก้อนนะใช้เวลากี่ปีนั่นแหละมันถึงทอดเวลาถึง70 ปีนะฮะก็เช่นเดียวกันแต่พอแตงหวานขึ้นมาแล้วเนี่ยแตงหวานก็เลยจะกำจัดนี่คือสาเหตุว่าทำไมกุยหรือกวยเนี่ยนะฮะอันเดียวกันแต่ว่าพื้นภาษาถิ่นทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าสวยแต่ไม่ควรเรียก
นะฮะเรียกว่ากุยหรือกวยเนี่ยคืออันเดียวกัน ก็แปลว่าคนเหมือนนั้นนะฮะพอลูกหลานรุ่นลูกหลานของแตงหวานก็พยายามจะกำจัด พวกเขาก็เลยหนีมาอยู่กับอยุธยา นี่คือมวลชนหนึ่งซึ่งทำให้อยุธยามีช้างเยอะที่สุดในอุษาคเนย์ทำไมที่อยุธยามีพระเนียรช้างใหญ่ล่ะเห็นไหมก็เพราะกุยเหล่านี้เป็นควานช้างที่ต้อนมา อยู่กับเรา และมันก็เป็นปมที่ทำให้บุเรงนองหาเรื่องที่จะมากำจัดอยุธยา เอาช้างมาให้เรา โอเค เห็นไหมนี่คือการมาลบอยุธยาครั้งแรก ครับ ปีพศถ้าเป็นพศก็2112 212โอเค อยากรู้ว่าปีคศก็เอา543ลบ แต่ถ้าเป็นคำกัมพูชาต้องเอา544ลบโอเค ไม่ นั่นแหละ เห็นไหมฮะมันก็เลยเป็นที่มาอย่างนั้น แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าในยุคบุเรงนองเนี่ยมันเป็นคนละยุคกับอังวะหรือปักกันหรือผู้กามคืออันเดียวกันนะฮะไอ้นั่นเนี่ยคือเป็นยุคที่พม่าขี่ม้ามาจากที่อื่น แล้วมายึดเอาของคนอื่นนะครับแต่พอยิ่งใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มายึดเอาของคนอื่นนี่แหละมายึดเอาสมัยก่อนมันจะมีอาณาจักรอันหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่านครรัฐศรีเกษตรเนาะซึ่งเป็นยุคที่ใช้บารายนะฮะชนรับประทานที่เก่งมากถ้านึกไม่ออกก็คือที่มีเจดีย์ที่ภูกามเยอะๆนั่นแหละนั่นคือรัฐของพวกเขาแล้วก็ล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นมอญถ้านึกไม่ออกว่าเจริญขนาดไหนก็หงสาวดีนั่นแหละคือมอญก็พม่าก็มายึดเอาหงสาวดีเนี่ยก็คือในยุคของตองอูนะไม่ใช่อังวะนะครับแล้วเนี่ยยุคตองอูเนี่ยคือมาตีอยุธยาครั้งแรกมาตีครั้งที่สองเนี่ยไม่ใช่ตองอูนะเป็นคองบองอลองพญาเห็นไหมไม่มีเชื้อพระวงศ์ต่อกันนะฮะก็คือมาจากขุนศึกแม่ทัพที่ใหญ่ยกเว้นบาเยงนองถ้าออกเสียงแบบพม่านะบาเยงนองเนี่ยแปลว่าน้องเขยของกษัตริย์ไม่ใช่ชื่อเขานะแต่น้องเขยของกษัตริย์นะคนที่ตั้งให้ก็คือเพราะว่ากษัตริย์ในตอนนั้นเนี่ยตะเบงเชรตีไปแต่งงานกับพี่สาวของบุเรงนองบุเรงนองก็มาแต่งงานกับน้องสาวของตะเบงเชรตีเขาแลกกันก็คือเพราะนั้นเขาไม่มีเชื้อกษัตริย์นะฮะแต่เขาเป็นดองกับกษัตริย์แต่เขาเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ก็เลยถือว่าเป็นมันมีคำหนึ่งที่เขาเรียกว่าใครที่ยิ่งใหญ่ในตองอูคำว่าผู้ยิ่งใหญ่ในตองอูเนี่ยมันคือสิ่งที่สะท้อนในสังคมไทยเรียกผู้ชนะ10 ทิศนั่นแหละถ้าใครพูดคำว่าข้านี่แหละคือผู้ยิ่งใหญ่ในตองอูคือผู้ชนะ10 ทิศไม่ใช่อยู่ในวงไพ่ไฮโลนะ ก็นั่นแหละฮะมันก็มีทอดระยะเวลามาอย่างนี้นะครับก็แต่ทีนี้ในกัมพูชาก็อย่างที่ผมบอกอุด้งเนี่ยเป็นราชวงศ์สุดท้ายนะฮะก่อนที่จะไปขออยู่กับฝรั่งเศสแล้วก็พระองค์สุดท้ายของอุด้งก็คือนโรดมพรหมบริลักษ์ซึ่งเป็นโอรสของณองค์ด้วงนะครับณองค์ด้วงเนี่ยมีโอรส2 พระองค์องค์หนึ่งก็คือนโรดมองค์หนึ่งก็คือศรีสวัสดิ์คนเป็นพี่ก็คือนโรดมพรหมบริลักษ์เนี่ยก็เป็นกษัตริย์ก่อนพอนโรดมบริลักษ์นะฮะพรหมบริลักษ์เนี่ยไปขออยู่กับฝรั่งเศสนี่ใช่ไหมฮะนี่คือใช่ครับไปขออยู่กับฝรั่งเศส1863แต่มามีผลก็คือในมีการบันทึกกับรัชกาลที่4ของสยามก็คือ1867นะครับก็ประมาณปี2401 402อะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือยอมรับในการที่ว่ากัมพูชาเนี่ยขอไปอยู่ภายในอารักขาของฝรั่งเศสเขาก็เลยถือว่า1863เนี่ยคือการสิ้นสุดของอุด้งแต่เป็นการเริ่มของนโรดม1863ใช่นะฮะเป็นการเริ่มของนโรดมแต่ที่ผมถึงบอกไงว่ามันคงไม่ใช่แตงหวานเพราะว่ามันอยู่คนละยุคนะฮะเพียงแต่ว่าแตงหวานเนี่ยคือยุคของการล้มล้างวรมันนะฮะนั่นแหละ
นึกภาพออกยัง จบยุคของอุดมก็จะเป็นยุคของ ใช่ นโรดม ใช่ ทีนี้พอนโรดมพรหมบริลักษ์เนี่ยสวรรคตฝรั่งเศสแทนที่จะให้พระโอรสของพระองค์ แต่เอาพระอนุชาของพระองค์มาเป็นกษัตริย์แทน ก็คือน้องชาย ก็คือศรีสวัสดิ์มณีวงศ์ ท่านก็ขึ้นครอง ใช่ แล้วก็ต่อมาก็มีกษัตริย์ก็คือลูกของศรีสวัสดิ์เนี่ยมาอีกคนนึง คือ ศรีสวัสดิ์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่เป็นก็คืออยู่ในตระกูลเดียวกันนะฮะก็คือนโรดมแต่ว่าเขามาแยกเป็นสองสายก็คือนโรดมกับศรีสวัสดิ์นะครับสาเหตุที่ฝรั่งเศสไม่เอาลูกของนโรดม เพราะ อยากจะปกครองให้ง่ายนะฮะก็คือทำให้เขาขัดแย้งกันให้พี่กับน้องทะเลาะกัน เหรอฮะ ให้แย่งบัลลังก์กันนะครับแล้วศรีสวัสดิ์เนี่ยก็ลูกของศรีสวัสดิ์ก็มาเป็นกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง ฮะ จนกระทั่งลูกของศรีสวัสดิ์พระองค์หนึ่งเนี่ย ฮะ สิ้นพระชนม์ ครับ แทนที่ว่าบัลลังก์นั้นจะกลับไปที่นโรดม ซึ่งก็คือพระบิดาของเจ้าศรีหนุก็คือสมเด็จเจ้านโรดมอมฤตสุรามฤต สุรามฤต แต่ฝรั่งเศสก็ไม่ให้พระองค์ ไม่ให้อีก ไปหยิบเจ้านโรดมศรีหนุในวัย 19 พรรษามาเป็นกษัตริย์ 1941 นะฮะแล้วเจ้าศรีหนุตอนในวัยที่ 19 พรรษาเนี่ยก็ยังพะเยาว์อยู่ใช่ไหมล่ะ แต่พระองค์ก็ทอดเวลานะฮะ 1941 จนมาถึง 1955 1955 โอเค ก็ลองบวกเข้าไปนะฮะจากอายุ 19นะมาเป็นอายุเท่าไหร่เนี่ยพระองค์เริ่มมีความชำนาญในเรื่องของต่างประเทศ การปกครองรับวิธีคิดแบบใหม่ modernization อะไรมา พระองค์ก็เลยสละราชบัลลังก์ให้พระบิดาของพระองค์ ก็คือนโรดมสุรามฤตก็มาเป็นกษัตริย์ในปี 1955 มาต่อจากลูก โอ้ย แล้วฮะ ใช่ กลับกันนะ ก็คือลูก อ๋อ ยกบัลลังก์ให้พ่อ โอเค เพราะพระองค์มาสร้างประเทศให้ modernization ในยุคของพระองค์ 1955 ยุคนั้นพระองค์เรียกว่าสังคมราชนิยม สังคมราชนิยม ครับก็นั่นแหละก็คือเอาอุตสาหกรรมเอาวิธีคิดอะไรสมัยใหม่ แล้วพระองค์ก็มาเล่นการเมืองเต็มตัว โอเค นะครับเล่นการเมืองเต็มตัวก็จัดเลือกตั้งครั้งแรก ก็พรรคสังคมราชนิยมก็ชนะกวาดทุกตำแหน่ง โอเค นะครับและใครเป็นศัตรูก็เริ่มปราบณตอนนั้น อาจารย์ ขออนุญาตเดียว ทีมงานครับรบกวนตรวจสอบได้ไหมครับ พอดีมีคนกำลังแก้อยู่ใช่ไหมครับขอออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ใครที่ชม YouTube ในตอนนี้ออกแล้วเข้าใหม่ออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ผมเพิ่งเห็นฮะมีระบบกำลังสนุกอยู่เลยกำลังสนุกอยู่ค้างหมดหมุนติ้วหมุนขออภัยครับ ออกแล้วเข้าใหม่ครับเดี๋ยวผมออกทีนึงก่อนและเข้ามาใหม่ โอเค ฟังกันต่อฮะมันภาพที่เราเพลย์ไปไม่แน่ใจว่าอาจารย์พอจะให้ข้อมูลทั้งอาจารย์ดุลภาคด้วยนะครับภาพเป็นภาพเก่าใช่ไหมเปิดมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้โอเคมาโอเคครับต่อครับต่อฮะ โอเค โอเค ก็พระบิดาของเจ้าศรีหนุก็ครองราชย์นะฮะ1955 ฮะ แล้วพระองค์ก็สวรรคต 1960 ครับ ครองราชย์ได้ 5 ปี ครับ เพราะว่าพระองค์ก็ อายุพรรษาก็เยอะแล้วไง ก็เลยพอสิ้นพระชนม์เจ้าศรีหนุก็ไม่อยาก 1960 พระเจ้าศรีหนุก็ยังไม่อยากจะกลับไปเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็เลยถวายราชบัลลังก์ให้พระมารดา นั่นแหละก็คืออพระราชินีศรีสวัสดิ์กุสุมา ครับ นะเห็นไหมในเชื้อศรีสวัสดิ์ ฮะ ก็คือเป็นลูกของพระวงศ์ศรีสวัสดิ์จริงๆก็คือพี่น้องเนี่ยญาติพี่น้องกัน ก็สมรสกันนะฮะสมรสกัน เพราะฉะนั้นเจ้าศรีหนุเนี่ยก็เลยมีทั้งเลือดของนโรดมและศรีสวัสดิ์นโรดมคือพ่อศรีสวัสดิ์คือแม่ และอยู่มาวันหนึ่ง 1960 จนถึง 1970 10 ปี 10 ปี ฮะ อเมริกามหาอำนาจไม่พอใจเจ้าศรีหนุอย่างรุนแรง เพราะ มันอยู่ในยุคสงครามเวียดนาม
เวียดนามจะรวมเป็นหนึ่งต้องอย่างนี้นะครับก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็คือ1945เนี่ยเวียดนามแยกเป็นเหนือกับใต้เหนือก็คือสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ใต้เนี่ยก็ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสเนี่ยมาหมดอิทธิพลก็สงครามเดียนเวียนฟู1954พอ1954เสร็จปุ๊บอย่าลืมนะฮะ1954เนี่ยจีนเปลี่ยน1949คอมมิวนิสต์อยู่ใกล้ตรงนี้ละอเมริกาก็ไม่ได้ละอเมริกาก็เลยต้องมาสวมสิทธิ์ต่อฝรั่งเศสหลังสงครามเดียนเวียนฟูนั่นแหละคือยุคเริ่มต้นของสงครามเวียดนามขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์1955ถึง1975 20 ปีเต็มนะครับสาเหตุที่ต้องยึดอำนาจเจ้าศรีหนุก็เพราะว่าเจ้าศรีหนุเนี่ยพยายามจะประกาศพระองค์เป็นกลางเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์อะไรประมาณนั้นนะก็คือไม่อยากฝักใฝ่ฝ่ายใดก็เลยตั้งกลุ่มอันนึงขึ้นมาก็ร่วมมือกับประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซียคือสุการโนตั้งกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่านาม NAM มันย่อมาจากคำว่า non aligned movement ก็คือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่เนื่องจากว่าคอมมิวนิสต์อยู่ใกล้บ้านเวียดนามก็อยู่ติดกันเจ้าศรีหนุก็คืออเมริกาบอกว่าอย่าให้เวียดนามเคลื่อนทัพผ่านประเทศของพระองค์ครับแต่พระองค์ยอมให้ผ่านครับเป็นเรื่องเลยก็เลยต้องไปยุให้นายพลลอนนอนยึดอำนาจของพระองค์1970ครับนะครับน่าจะเป็นวันที่17มีนา1970นั่นคือการสิ้นสุดของกษัตริย์ในกัมพูชาสิ้นสุดแล้วเหรอสิ้นสุดแล้วที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มาสถาปนาขึ้นใหม่ใช่ใช่ ยุคลอนดอนเนี่ยเป็นรีพับลิกโอเคสาธารณรัฐสิ้นสุดครับกลับมาใหม่1993ใช่อาจารย์ดุลยภาพจะต่ออะไรไหมฮะหรือว่าเสริมนั่นไหมฮะเดี๋ยวผมเสริมก็ได้ครับเดี๋ยวถามพี่เคิร์ทก่อนว่าเสร็จแล้วยังหรือต่อแล้วหรือจะต่อไหมอะไรเงี้ยเอาอย่างนี้ให้สุดนะฮะให้สุดฮะไปให้สุดฮะไปให้สุดฮะก็คิดอย่างนี้ก็ได้นะ1970เป็นต้นมาเนี่ยจนถึง1993เนี่ยมันคือความขัดแย้งทั้งในอินโดจีนทั้งในเวียดนามนะครับแล้วก็ในกัมพูชาเนี่ยก็แยกกันก็คือถ้าจะพูดก็คือว่าฝ่ายเจ้าศรีหนุเนี่ยคือเขมรที่หนึ่งนะฮะในยุคเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์สมัยใหม่การเมืองสมัยใหม่นะฮะศรีหนุเนี่ยคือเขมรหนึ่งลอนดอนคือเขมรสองนะฮะเขมรแดงคือเขมรสามเขมรฮุนเซนคือเขมรสี่โอเคเขมรสี่ครับแล้วมหาอำนาจที่หนุนไม่เหมือนกันเขมรศรีหนุคือฝรั่งเศสแล้วมาโดนอเมริกาคว่ำเขมรลอนดอนอเมริกาหนุนนะครับแล้วมาโดนเขมรแดงคว่ำเขมรแดงจีนหนุนแล้วมาโดนเวียดนามคว่ำจนเป็นเขมรเขียวก็คือเขมรสี่ฮุนเซนนี่แหละแต่คนที่หนุนเขมรสี่เนี่ยคือเวียดนามแต่จริงๆแล้วคือสหภาพโซเวียตก็ดูดินักศึกษาคนนี้เลยก็ดูมีกี่อำนาจอยู่ในนี้ใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเขาก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็คือว่าประเทศนี้ไม่เคยอยู่ในความสงบตั้งแต่ความยิ่งใหญ่สิ้นสลายลงไปตั้งแต่มีแตงหวานแล้วพูดแต่นะถ้าจะพูดก็คือว่าตั้งแต่มีแตงหวานเนี่ยคือสงบก็คือว่าอยู่ภายใต้อำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเท่านั้นนะครับเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณสงบคุณมีอธิปไตยที่แท้จริงใช่ไหมล่ะจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ก็คือฮุนเซนเอาอย่างนี้ฮุนเซนเกิดอยู่ในยุคที่เจ้าศรีหนุนะฮะเจ้าศรีหนุสร้างสังคมราชนิยม1955ฮุนเซนเกิด1952ครับ1955ฮุนเซนเพิ่งจะ3 ขวบเองครับแต่ฮุนเซนต้องหนีเข้าป่าไปอยู่กับเขมรแดงก็เพราะว่าตอนยุคลอนดอนที่ยึดอำนาจเจ้าศรีหนุเนี่ยปราบคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ทุกคนฮุนเซนก็ต้องหนีเข้าป่าเพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะถูกยิงหรือไม่แต่เชื่อว่าถ้าไม่หนีถูกยิง
ฮะ เพราะสิทธิ์วัดรุ่นพี่ของเขาถูกยิงไปก่อนหน้านั้น เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยไปแล้ว โอเค อยู่วัดเดียวกันมันก็คงเหมือนกันมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยหนีไปอยู่กับเขมรแดงนะครับปี1970นั่นแหละ อืม แต่ในปี1970นี่ฮุนเซนอายุยังไม่ถึง18นะครับ แต่เขมรแดงมีจรรยาบรรณอยู่ คือ จะรับทหารต้อง18บริบูรณ์ โอ้ ฮุนเซนก็เลยโกงอายุ นั่นไง เพื่อให้ได้18ก็เลยไปแจ้งวันเกิดใหม่กับเขมรแดง เป็นวันที่ 4 เมษายน ปี 1951 แต่วันเกิดจริงของฮุนเซนคือวันที่ 5 สิงหา 1952 ขนาดอายุยังโกง โอเค นั่นแหละที่ไล่เรียงมาเนี่ยคือยังไม่มีกษัตริย์นะ นะฮะเขมรแดงก็อยู่ในอำนาจก็ 17 เมษายน จนถึงต้นเดือนมกรา1979 นั่นแหละก็เป็นยุคของเฮงสำรินเจียซิมและฮุนเซน ภายใต้กองทัพเวียดนามที่กีทาทัพเข้ามาไล่เขมรแดง โดยกำลังทหาร 875,000 นาย เวียดนามล้วนๆ ของฝ่ายฮุนเซนมีอยู่ประมาณ 50,000 ฮะ สู้กันยังไงเลยนะ ยังไงล่ะก็คือเชิดกันขึ้นมา ฮะ นะครับแต่สาเหตุว่าทำไมแล้วอยู่มาวันหนึ่งทำไมเวียดนามถอนออกไป เพราะ โซเวียตล่มสลาย โอเค ไม่มีคนให้ความช่วยเหลือแล้ว ไม่มีแบ็คแล้ว ไม่มี ว่า แบ็ งั้ คน เถอะ แล้ว โอเค ก็คือถ้าไทม์ไลน์ก็คือธันวา1991 ครับ ไม่มีคู่ต่อสู้ของอเมริกาด้วยในเวลาเดียวกัน ปี 1992 ก็เลยเป็นเอาตำนานของสุริยะหนึ่งมาใช้ globalization ใช้ได้ตลอด ใช่ globalization เพราะสแกนไปแล้วทั้งโลกชั้นใหญ่อยู่คนเดียวไง โอเค นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดในโลกยุคที่เราเรียกว่าโลกาภิวัตน์โดยมีกลไกใหญ่ที่สุดก็คือ World Trade Organization มีข้ออยู่3 ข้ออข้อที่ 1 ค้าเสรีต่างตอบแทน ข้อที่ 2 บริการเสรีต่างตอบแทน ครับ ข้อที่ 3 คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานี่แหละ ข้อที่ 3เนี่ยทำให้อเมริการวยที่สุดในโลก ถึงมีบิลเกตเกิดขึ้น เพราะเก็บทุกอย่างแต่ผลิตในประเทศที่ราคาถูก ครับ แต่ขายแพง อืม กำไรอื้อซ่านั่นแหละ ถึงมีอัครมหาเศรษฐีโลกเกิดขึ้น เราไปถึงบิลเกตกันเลยทีเดียว ก็ globalization ไงโอ้แต่เขาเอาของสุริยะมอยมันที่ 1 มาใช้อ่ะ เออ 1050น่ะแล้ว globalization 1992 โอเค ห่างกันกี่ปี งั้น หลายปีฮะอาจารย์ งั้นนิดเดียวฮะก่อนที่จะไปที่อาจารย์ดุลยภาคนะครับกษัตริย์ยุคนี้ของกัมพูชามาตอนไหนอะไรยังไง มาตอนมีรัฐธรรมนูญ 1993 แล้วทำไมถึงจะต้องมี ก็รัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็คือมอตโต้ของประเทศนี้ก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนประเทศไทยทุกประการ เพราะนักคิดรัฐศาสตร์เอกของสยามนี่แหละ ได้รับเชิญไปร่างรัฐธรรมนูญให้ภายใต้สหประชาชาติ อ๋อ นะครับที่เขาเรียกว่า UNTAC UNTAC นะฮะมันย่อมาจากคำว่าองค์การสหประชาชาติเพื่อการถ่ายโอนอำนาจในกัมพูชา อ่าฮะอ่าฮะ และท่านนั้นซึ่งไปร่างรัฐธรรมนูญให้ก็คือท่านอาจารย์ชัยอนันต์ อืม สมุทรธวนิช ครับ นั่นแหละคือที่มานะฮะก็เลยเหมือนกับสยามทุกประการชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ครับ มีการเลือกตั้งเหมือนกัน มีวุฒิ ครับ สมาชิกเหมือนกัน ครับ มีสสอะไรเหมือนกัน อันนี้เจ้านโรมศรีหมุนีฮะ ก็เลยทูลเชิญ ไม่ได้ฮะกษัตริย์ ไม่ได้ พระองค์แรกก็คือเจ้าศรีหนุ อ๋อโอเค กลับมาเป็นกษัตริย์รอบที่สอง โอเค นะฮะเจ้าศรีหมุนีคือกษัตริย์องค์ที่สองภายใต้รัฐธรรมนูญ อือฮึ ฉบับใหม่ ก็ถือว่าแต่ว่าถ้าเรียงจากประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ตั้งฟูนันขึ้นมา พระองค์คือกษัตริย์องค์ที่ 122 ความนิยม หรือความยอมรับของประชาชนกับกษัตริย์องค์ปัจจุบันภายใต้ หลายคนอาจจะมองว่าอยู่ภายใต้ฮุนเซนด้วยซ้ำนะฮะ อ่ะ ด้วยความเคารพ ถูกต้อง ท่านนะ ฮะ ฮะ ถูกต้องถูกต้องเลย ใช้คำนั้นได้เลยใช่ไหม ถูกต้องเลยฮะก็เพราะว่า เดี๋ยวอาจารย์ดุลยภาคพร้อม คืออย่างนี้นะฮะก็คือพอสมเด็จนโรดมศรีหนุเนี่ยพระองค์เป็นกษัตริย์ปี 1993 นะฮะแล้วก็มีเลือกตั้งนะฮะเลือกตั้งก็เดือนกรกฎานี่แหละปี 1993 ผลปรากฏว่าเลือกตั้งออกมาเนี่ยไม่มีพรรคไหนที่ได้คะแนนพอที่จะตั้งรัฐบาล เพราะว่าอาจารย์ชัยอนันต์เนี่ยไปเขียนไว้บอกว่าการก่อตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องมีคะแนน2 ใน 3 ของจำนวนสสทั้งหมด
ครับ ตอนนั้นเลือกตั้ง 120 เพราะฉะนั้น 2 ใน 3 ก็คือ 80 ไม่มีพรรคไหนได้ ครับ ก็เลยเป็นพรรคฟุนเซนเทกซึ่งชนะเลือกตั้งแต่ก็ไม่พอ ครับ แล้วพรรคประชาชนกัมพูชาของคุณเซนเนี่ยก็มาเป็นอันดับ ครับ 2 แต่ก็ไม่พอ ครับ ก็เลยเกิดการผสมกันขึ้น เป็นที่มาของรัฐบาลผสมที่มีนายก 2 คน โอเค อ่า จำได้ละ นึกออกแล้วอ๋อ ก็ด้วยเหตุที่ว่าไม่มีใคร ครับ ชนะ ฮะ นะฮะก็ภาษาเขมรเขาก็เลยเรียกว่าสมเด็จนโรดมรันฤทธิ์นายกรัฐมนตรีติโมย แต่ว่า นายกรัฐมนตรีอันดับที่ 1สมเด็จฮุนแซนนายกรัฐมนตรีติปลี นายกรัฐมนตรี อันดับ อันดับสอง 2แต่ว่าจริงๆก็คือเขาเรียงกันเฉยๆแต่ว่าเวลาไปเยือนไหนมาไหนมาไหนก็เดินไปคู่กัน ครับ จะลงนามจะทำสัญญาอะไรกับอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องลงนามรวมกันนะฮะนั่นแหละคือที่มา เหมือนกับว่าถ้าภาพออกมาคุณผู้ชมอาจจะตีความจากภาษากายนะของสมเด็จฮุนเซนของสมเด็จฮุนมาเน็ตนะที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของสมเด็จนโรดมศรีหมุนี และท่านพระองค์ท่านนี่นะฮะนี่คือพระองค์ท่านนะฮะ คือมีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือว่า มันหลายคนตั้งคำถามเหมือนกัน อ้าว ตกลง ไม่ได้ ยังง อะ ฮุน ก็ เซน ก็ คือ คนที่ทำการยกมือไหว้อย่างนี้ เริ่มแรกก็คือเจ้าสีหนุ เนื่องจากว่าพระองค์สละราชบัลลังก์ อ๋อ เพื่อสร้างสังคมราชนิยม โอเค 1955 อืม เพราะฉะนั้นพระองค์ไปหาเสียงก็เลยต้องไหว้ประชาชนทุกคน โอเค พอพระโอรสมาเป็นกษัตริย์ก็เลยเอาแบบพ่อมาใช้ โอเค นะก็แค่นั้น โอเคครับ นะฮะ อาจารย์ดุลยภาคครับ มีอะไรจะเสริมบ้างไหมฮะอันนี้จบสิ้นขบวนการทั้งหมดแล้วผมคิดว่าอิ่มแล้วอาจารย์ดุลยภาคจะเสริมในจุดไหนได้บ้าง มีเวลาอยู่ใช่ไหมฮะนิดหนึ่ง นิดได้อาจารย์ นิดนึงครับ หลายคนนี่รอฟังอยู่ ยังไม่ไปไหนเลยยังขอบคุณมากเลยนะที่อยู่กันต่อ เออผมว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วผมว่าน่าจะคอนเน็กกับทางประวัติศาสตร์ไทยเพื่อให้ ครั เห็ บ นภาพนิดหนึ่งนะครับ ครับ ผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงสถาบันกษัตริย์กัมพูชา ครับ หรือว่าความเป็นรัฐโบราณของกัมพูชาเนี่ยถ้าจุดหักเหมันอยู่ที่ปี 2310 หรือ 1767 เป็นปีที่กรุงแตกกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่2เนี่ยนะครับมันก็จะมีคนถามอยู่เนืองๆเหมือนกันว่า แล้วความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับกัมพูชาเนี่ยเป็นอย่างไรหลังจากอยุธยาแตกนะครับซึ่งผมว่ามันน่าสนใจ แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตคือเมื่อกรุงแตกแล้วเนี่ยพระเจ้าตากสินใช้เวลาไม่ถึง1 ปีนะครับในการฟื้นฟูอยุธยาใหม่ขึ้นมาด้วยการตั้งศูนย์ที่ธนบุรี ครับ แต่ว่าเมื่อมีศูนย์หน้าที่ธนบุรีเนี่ยนะครับได้เกิดการจัดกำลังรบแผ่อำนาจไปทางทิศบูรพาก็คือการตีล้านช้างล่มขาวกับตีนะครับกัมพูชาประเทศเนี่ยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยสยามจึงขยายอำนาจไปที่การเมืองเบื้องบูรพาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการพิชิตผนวกพื้นที่ หรือแสดงความเป็นเจ้าอธิราชเหนือดินแดนกัมพูชาเมื่อโจมตีกัมพูชาได้เนี่ยก็สามารถเกณฑ์พลกัมพูชาเนี่ยยกทัพนะครับเข้าไปตามแนวแก่งลีผีตรงแม่น้ำโขงแถวลาวใต้เนี่ยนะครับซัดขึ้นเหนือ ฮะ เข้าไปโจมตีกรุงเวียงจันทร์อีก ครับ นะครับดังนั้นเนี่ยฐานกำลังของเขมรเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันในการยุทธที่ต่อตีกับทางเวียงจันทร์หรือทางลาวด้วยใช่ไหมครับในช่วงเวลานี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสมัยปลายของพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเกิดเหตุจลาจลรัชกาลที่ 1 ช่วงเวลานั้นเจ้าพญามหากษัตริย์ศึกใช่ไหมครับก็บัญชาการทัพอยู่ที่กัมพูชา ครับ แล้วก็ถอนทัพจากกัมพูชาเข้าไปเคลียร์ระเบียบการเมืองจนกระทั่งเปลี่ยนราชวงศ์มาเป็นราชวงศ์จักรีเรืองอำนาจขึ้นมา ในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่3เนี่ยก็มีประเพณีการขยายอำนาจมาที่กัมพูชาอีก แล้วก็มีการรับราชโอรสของพระเจ้ากรุงกัมพูชาเข้ามาชุบเลี้ยงที่ราชสำนักกรุงเทพ อ่าฮะโอเค นะครับก็มีแล้วก็ทำให้นะครับพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาบางพระองค์เนี่ยที่กรุงเทพหนุนนำส่งไปครองราชย์นะครับบางพระองค์เนี่ยตัดภาษาเขมรไม่ชัดด้วยซ้ำแต่ตัดภาษาไทยได้ชัดกว่า เพราะว่าเติบโตที่ราชสำนักกรุงเทพใช่ไหมครับก็ดังนั้นรัฐกัมพูชาก็ตกอยู่ในปริมณฑลแห่งอำนาจของราชวงศ์จักรีอย่างมากเลยทีเดียว ครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าทางด้านเวียดนามก็ได้รวบรวมบ้านเมือง
นะครับขยับขยายอำนาจมากขึ้น แล้วก็เข้ามาลุกลบขยายอิทธิพลในกัมพูชาด้วยเช่นกัน ซึ่งเวียดนามก็ขยายอิทธิพลในกัมพูชาในหลายจุดหลายพื้นที่มานานแล้วนะครับแต่ว่าจนตกเข้าสู่รัชกาลที่ 3 มีความขัดแย้งที่รุนแรงมากระหว่างสยามกับเวียดนามในการยื้อแย่งกัมพูชา ซึ่งเราก็จะรู้จักกันดีเวลาเราเรียนสังคมศึกษาในเรื่องของอันนำสยามยุทธนะครับสงครามที่ยาวนานระหว่างราชวงศ์จักรีของสยามกับทางเวียดนามเนี่ยในแผ่นดินกัมพูชา 14 ปี แม่ทัพคนสำคัญคือเจ้าพญาบดินทร์เดชาโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีเนี่ยก็มาจากแม่ทัพท่านนี้นะครับก็เข้าไปรบกับทางยวนทางเวียดนามนะครับก็รบกันยืดเยื้อไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะอย่างเด่นชัดนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้กัมพูชาถูกฉุดกระชากนะครับนักประวัติศาสตร์อุตสาคเนย์ชื่อดังอย่าง D.G.E. ฮอนน่ะใช้คำว่าการข่มขืนชำเรากัมพูชาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทั้งสยามกับเวียดนามเนี่ยเข้าไปลุกไล่ทำลายทรัพยากรกัมพูชาประเทศเละระนาวเลยนี่เป็นยุคมืดอีกอันนึงนะครับที่มันเข้มข้นเผ็ดร้อนมากๆแล้วกัมพูชาตกเป็นเหยื่อของเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าก็คือสยามกับทางเวียดนามนะครับแต่แล้วเนี่ยมันก็มีการแบ่งพื้นที่แบ่งขอบเขตการปกครองสยามเองเนี่ยนะครับได้พิจารณาแล้วเนี่ยก็พยายามจะเกณฑ์ประชากรจำนวนมากเนี่ยที่อยู่ในเขตอิทธิพลเวียดนามที่สยามบุกเข้าไปแล้วประสบความสำเร็จในการได้รับชัยชนะเนี่ยเกณฑ์เข้ามาไว้ในฝั่งสยามนะครับจะมีประชากรในแถวนครชัยศรีนะครับหรือลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยซึ่งมีชุมชนเขมรมาอยู่อาศัยด้วยเป็นผลผลิตจากการเกณฑ์ทัพเกณฑ์คนในช่วงนั้นและที่สำคัญเจ้าพระยาบดินทร์เดชาได้คิดไอเดียใหม่ก็คือการจัดตั้งศูนย์การปกครองโดยการฟื้นฟูเมืองพระตะบองนะครับเนื่องจากว่าอันนำสยามยุทธเนี่ยโอ้โหหลายเมืองเนี่ยมันล่มระนาวไม่เป็นท่าเลยแต่สยามคิดกลยุทธ์ด้วยการปรับแต่งนะครับเมืองพัตตะบองให้มีฐานะที่เป็นเซ็นเตอร์ของสยามในการเข้ามาควบคุมดินแดนกัมพูชาส่วนที่เป็นทุ่งราบซึ่งเต็มไปด้วยผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็เมืองเก่านครวัดนครธมซากปรักหักพังมันก็อยู่ไม่ไกลในการคอนโทรลควบคุมตรงนี้เป็นจุดรุ่งเรืองมากนะครับของเมืองพัตตะบองแล้วก็เป็นต้นกำเนิดที่ทำให้สายสกุลของอภัยภูเบศรนะครับลงหลักปักฐานแล้วก็เป็นที่มาของคำว่าเวลามุมมองสยามที่มองกัมพูชาจะผ่าแผ่นดินกัมพูชาออกเป็น2ส่วนคือเขมรส่วนนอกกับเขมรส่วนในไอ้ตรงนี้แหละที่มีพัตตะบองเป็นเซ็นเตอร์เนี่ยคือเขมรส่วนในนะครับแล้วตรงนี้กลายเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเมื่อรุดมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามตัดสินใจนะครับใช้นโยบายมหาอาณาจักรไทยคือที่ใดก็ตามที่เป็นเมืองขึ้นของไทยมาก่อนหรือมีคนไทยตั้งถิ่นฐานเนี่ยก็ไปตีมาก็ได้ไปตีเขมรส่วนในรบกับกองทัพฝรั่งเศสแล้วก็ไปสถาปนาพื้นที่จัดการปกครองเช่นจังหวัดพิบูลสงครามนะครับถึงจุดเนี้ยก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่าการเมืองในกัมพูชาจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยมันเป็นการเมือง2ฝ่ายฟ้านะครับอยู่ภายใต้อำนาจของสยามสวามิภักดิ์เวียดนามสวามิภักดิ์บางเมืองเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษอีกเช่นฮาเตียนนะครับซึ่งปัจจุบันอยู่เวียดนามแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นรัฐในอารักขาของกัมพูชาบ้างของสยามบ้างของเวียดนามคนไทยเรียกพุทธไทยมาศหรือบันไทยมาศนะครับก็เป็นเซ็นเตอร์ทางการค้าที่สำคัญติดต่อกับจันทบุรีและตราดตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหน่วยการเมืองในกัมพูชามันก็หลากหลายแต่ว่าในสมัยของรัฐไทยสมัยพิบูลสงครามเนี่ยได้มีการเข้ามาจัดการปกครองโดยทางสยามไทยเนี่ยเข้ามาในพื้นที่แล้วสถาปนาเป็นจังหวัดในดินแดนเขมรบางส่วนนะครับโอเคแหละแล้วที่เหลือก็อย่างที่พี่ทรงฤทธิ์ว่านะครับประวัติศาสตร์กัมพูชาช่วงยาวหลังจากนั้นถ้าตามพระราชประวัติของเจ้านโรดมศรีหนุท่านทรงราช1941ใช่ไหมครับเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศสได้สำเร็จ1953 1955สละราชบัลลังก์พระบิดาของราชสมบัติ1970ลอนดอนรัฐประหารโค่นอำนาจพระบาทนโรดมศรีหนุนะครับตกมาถึง1993ก็เป็นช่วงที่พระองค์ได้กลับมาเป็นประมุขของประเทศแล้วก็เป็นช่วงที่กัมพูชาเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยมีนายก2คนนะครับรณฤทธิ์กับทางฮุนเซนแล้วก็เรื่อยมาฮุนเซนก็รวบรวมพลังอำนาจได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับจนกระทั่งครองอำนาจมาถึงปัจจุบันนี้แต่กษัตริย์ศรีหมุนีนะครับก็ยังเป็นหน่อเนื้อกษัตริย์ที่ยังทรงเป็นประมุขแห่งรัฐนะครับ
จบการศึกษาจากอดีตเช็กโกสโลวาเกียนะครับด้านคีตศิลป์ด้านบัลเล่อะไรทำนองเนี้ยนะครับพระองค์ทรงมีราชนิยมแบบยุโรป แต่ทรงเป็นกษัตริย์ที่นอบน้อม และไม่ได้มีท่าทีบ่งชี้ชัดว่าจะมาตั้งพรรคการเมือง หรือเล่นการเมืองอะไร ก็ทรงเป็นพระประมุขแห่งรัฐไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจสูงสุดที่เป็นรัฐาธิปัตย์ในประเทศเนี้ย ฮะ ผมคิดว่าเราหนีไม่พ้นบุรุษเหล็กที่เป็นเด็กวัดมาก่อนคือฮุนเซนนะครับไอ้ตำแหน่งประธานวุฒิสภาเนี่ยมีความหมายนะครับเพราะในรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้ากษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศนะครับหรือยังไงก็ตามเนี่ยนะครับประธานวุฒิสภานะครับจะล้างตำแหน่งเป็นประมุขได้นะครับหรือผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนะครับก็ เช็คเช่นตอนนี้ ก็คือฮุนเซน ก็คือตอนนี้เลย ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่า มีในระเบียบรัฐธรรมนูญแล้วก็มีในอำนาจจริงที่ฮุนเซนเข้ามามีบทบาทในราชสำนักหรืออื่น ๆด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหนุมนีนะฮะท่านตอนนี้ยังอยู่ที่จีนใช่ไหมครับยังอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้มีการไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและภริยานะครับที่กรุงปักกิ่งนะครับแล้วก็แน่นอนอย่างที่อาจารย์ดุลยภาคพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเท่ากับว่าฮุนเซนประธานวุฒิสภาก็จะรักษาการตำแหน่งประมุขแห่งรัฐแทนพระองค์ชั่วคราวคราวนี้คุณผู้ชมครับ เป็นภาพนี่ครับ ก็คุณผู้ชมลองคิดดูว่าจากประวัติศาสตร์จนมาถึงปัจจุบันนะครับ เราไล่กันถึงยุคก่อนๆนะครับใช่ไหมครับพระเจ้าแผ่นดินยุคก่อนๆของกัมพูชาไล่ยาวจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะฮะก็คงได้เห็นถึงรากเหง้าของนะครับความคิดแนวคิดตั้งแต่อดีตเล่าเป็นฉากๆให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงจนถึงมาวันนี้ ก็ฮุนเซนก็เป็นแตงหวานสอง ซึ่งแต่แตงหวานไม่ในหน้าที่นี้คือเป็นการล่มสลายของ กษัตริย์ นะฮะ ฮุนเซนก็เป็นแตงหวานสองไง นั่นหมายความว่าคือการล่มสลายของประเทศนี้หรือเปล่า ของกษัตริย์ จริงๆเจ้าลานาริสอยากเป็นนะฮะฮุนเซนขวาง โอ้โห ฮุนเซนก็ไป เขามีอำนาจขนาดนั้นเลย ก็การเมืองเขาผูกขาดแล้วเนี่ยครับ แล้วจะผูกขาดได้อีกนานแค่ไหนครับ ก็จนกว่าบรรตาย ส่งต่อให้คุณมเนตร ก็ยังไม่แกร่งพอเขาถึงทำอยู่ตอนนี้ ใช่ อาจารย์มองตรงกันไหมครับ เห็นด้วยครับเห็นด้วยกับพี่สม คุณมเนตรไม่แข็งพอเหรอไม่แกร่งพอเหรอ ยังไม่แกร่งพอนะครับยังมีจุดอ่อนอีกพอสมควร พ่อถึงได้ต้องตัดสินใจมาช่วยนะครับเพื่อให้มีคะแนนนิยมเกิดขึ้นต่อไปนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับผมว่าฮุนเซนถ้าเขายังไม่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องอยู่เป็นมหาบุรุษในประเทศนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยการควบคุมพรรคประชาชนกัมพูชาเขาก็ยังคุมอยู่นะครับประธานวุฒิสภาก็ยังล้างตำแหน่งอยู่เป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลมีบารมีทางการเมืองก็เบอร์หนึ่งนะครับไม่มีใครสู้เขาได้ในประเทศนี้เพียงแต่ว่าถ้าวันดีคืนดีเริ่มมีรอยปริแยกในกลุ่มชนชั้นนำอื่นๆ ขึ้นมาท้าทายอำนาจฮุนเซนมันก็เป็นไปได้แต่ณวันนี้ผมประเมินดูแล้วผมว่าพี่ทรงฤทธิ์ก็น่าจะเห็นด้วยว่ายังไม่ง่ายนักนะครับที่จะมีการรวมตัวของเขมรกลุ่มอื่นๆแล้วก็สามารถตีทลายอำนาจของฮุนเซนได้แบบฉับพลันนะครับ คือสิ่งที่มันค้ำบัลลังก์ฮุนเซนอยู่ทุกวันนี้คือทหารอย่างเดียว อ๋อทหารที่เขาไม่ได้สนใจชายแดนใช่ไหม BHQ นะฮะ อ๋อ BHQ มี 30,000 กว่านาย อ๋อ ก็นี่คือพิทักษ์ฮุนเซนอยู่ ครับ แล้วก็ถ้าใครกระด้างกระเดื่องก็ BHQ ก็จะกำจัดนะฮะ ครับ แต่ถ้าฮุนเซนเป็นอะไรในวันนี้ก็จะมีแตงหวานสาม เหมือนถูกต้องคำสาปยังไงก็ไม่รู้นะ ก็คนที่ฮุนเซนปลดไปก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้ไปไหนนี่ถ้าฮุนเซนไม่อยู่นะฮะก็ไม่มีใครยอมรับลูกฮุนเซนอยู่แล้ว ผมถึงบอกว่าฮุนเซนแตงหวานสองถ้าแตงหวานสองตายก็จะมีแตงหวานสาม แล้วเดี๋ยวเราคงได้กลับมานั่ง ครับ พูดคุยสนทนากันอีกนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตตรงนี้นะฮะอาจารย์ครับ ขอบคุณ เราพูดคุยกันมานานพอสมควรฮะผมเชื่อว่าอาจารย์นี่ได้ของดีไป คุณครับ นะครับทุ่มคอนะฮะวันนี้นะฮะคุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวแทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่นะครับกลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคน
กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขอบคุณไมบาซินด้วยนะครับและที่ชมรายการอยู่นะครับอยากให้มีภาค 3 ภาค 3 เดี๋ยวนะเราอย่าคิดว่ามันมีเรื่องคุยนะ มีนะสองท่านนี้นะผมบอกให้นะเดี๋ยวจะลามไปถึงพม่าลามไปถึงอะไรอีกนะฮะคุณผู้ชมอยากฟังภาค 3 พิมพ์ 1 มากันหน่อยนะครับพิมพ์ 1เอาพิมพ์ 3เหรอโอเคอยากฟังภาค 3 พิมพ์ 3 ครับพิมพ์ 3 เข้ามาหน่อยนะครับในคอมเมนต์ครับขอบคุณครับอาจารย์ฮะขออนุญาตต่อเลยนะครับนี่ฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับของดีนะครับจากอ้วยอันโอสถครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเนี่ยอ้วยอันโอสถเขาน่ารักมากๆกับเรานะครับของดีจริงๆนะฮะที่เขามีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับต่อครับอาจารย์ครับผมขอเนี่ยวางตรงนี้นะครับขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่ Amaron ทนทานไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษามีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภท Amaron last long really long แบตเตอรี่ Amaron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับพิมพ์ 3 เข้ามานะครับถ้าอยากจะให้มีภาค 3 นะครับซึ่งเดี๋ยวแน่นอนคุณผู้ชมถามว่าภาค 3 ยังไงเดี๋ยวว่ากันนะฮะเพราะเราทนทานครับ Amaron บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้นี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับอาจารย์ขออนุญาตนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express และแบรนด์ Happy Price ของ Big C ถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับมาพูดคุยกับเราได้นะครับสำหรับ Thai Detergent นะครับนี่ฮะอันนี้ฮะ QR Code นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและแน่นอนไปที่ Shopee ตอนนี้พิมพ์คำว่า SN24 นะครับ Hybrid Sunscreen เป็นครีมกันแดดที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับเป็นครีมกันแดดมือโปรฮะกันเหงื่อกันเหนอะนะครับสูตรแพทย์ผิวหนังนะเป็นสูตรของแพทย์ผิวหนังนะครับมีสารปกป้องและบำรุงด้วยนะครับสารสกัดบำรุงใบหน้าไปพร้อมๆกันนะครับ SPF 50 บวก PA 10 บวกนี่คือสิ่งที่ผมใช้ทุกวันไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะนะครับถ้าแต่งหน้าแล้วทาทับได้เช่นเดียวกันนะฮะไม่หยาแน่นอนแห้งซึมไวภายในนาทีกว่าๆนะครับเนื้อครีมบางเบานะครับมันแตกตัวเป็นละอองน้ำโดยตอนทาลองดูฮะเปิดใจกันหน่อยเข้าไปที่ Shopee SN24 พิมพ์ได้เลยนะครับแล้วร้านชื่อ Vibe and Chic เป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุนเพื่อที่จะให้ผมมีเงินซื้อนมให้ลูกกินนะครับครับ พิมพ์คำว่า3เยอะไหมพิมพ์คำว่า3ฮะ5 คอมเมนต์เท่านั้นเหรอที่พิมพ์3อ่ะอาจารย์2 ท่านนั่งตรงนี้จะ2 ชั่วโมงแล้วมีแค่5 คนเหรอครับขอ 1,000 ค่ะขอ 1,000 พิมพ์มาเรื่อยๆนะครับเอาแหละมาถึงตรงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้ง2 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านมาเสริมความรู้ให้กับผมและผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ความรู้มากมายเพิ่มเติม2 มุมมองนะครับที่ล้อกันไปอย่างสวยงามนะฮะหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและคงเห็นภาพทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่เรื่องของปัจจุบันเราต้องตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมเราต้องตามกันต่อนะฮะกับเหตุการณ์ยังไม่ได้สงบยังไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับสำหรับชายแดนไทยกับกัมพูชาณตอนนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง2 ท่านมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรามีโหวตนะครับคุณผู้ชมครับโหวตเราถามว่าคุณคิดว่าจะมีทหารไทยรายที่7เหยียบทุ่นระเบิดอีกหรือไม่ 88% บอกว่ามีแน่นอนไม่มีแล้วบอก 4% ไม่แน่ใจบอก 8% มันสะท้อนความรู้สึกของประชาชนนะครับที่เขารู้สึกว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่การบริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่อยากให้เกิดนะครับแต่หลายคนคิดว่ามีสิทธิ์จะเกิดคนโหวตเข้ามาประมาณ 17,000 กว่าโหวตนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่นี่คือถกไม่เถียงสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย
กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ